question or comment? มีประเด็นอะไรที่ตกค้างมาจากตอนเช้าไหมคะจะเป็นคำถามหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้ความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยOkay, good. Then welcome to the afternoon session where I would like to speak primarily about transitional justice and reconciliation, meaning how can societies cope with past violence without burdening the future too much. And I would like to start with some few remarks about human rights because that's an important aspect in this respect. ก็ขอเริ่มช่วงการเรียนช่วงบ่ายนะคะโดยเขาบอกว่าช่วงบ่ายเนี่ยเขาอยากจะคุยกันเรื่องการเปลี่ยนผ่านสังคมจากสังคมที่มีอารมณ์ที่มีความรุนแรงต่อกันไปสู่อนาคตโดยที่แบบเหมือนกับไม่มีความหวังที่จะไม่ไปทำลายอนาคตมากเท่าไหร่มันจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวอยากจะขอเริ่มต้นที่ประเด็นของคอนเซ็ปต์ของเรื่องสิทธิมนุษยชน human rights ว่ามันมีพัฒนาการIn this course, did you deal with human rights at all in any other session or not? This class? This class or the preceding class? อาจารย์ขอเช็คก่อนว่าคลาสนี้มีได้พูดถึงประเด็น human rights บ้างไหมหรือว่าคลาสอื่นมีพูดเรื่องนี้บ้างไหมเล็กน้อยได้คุยตรงๆslightly mention. Okay. Will it be more deepened in the next round or the next semester? Is there any plan? In next semester there will be a class of human rights. Okay. Okay, because in a way human rights really deserves to have a main focus. And I didn't want to squeeze it just as a side aspect of transitional justice, but because that is the main issue, as Saki asked me for today. So I just comment a few remarks on human rights and then focus on dealing with the past. โอเคคือเมื่อกี้ที่ถามไปเพื่อที่จะบอกว่าจริงๆแล้วก็ทราบว่าตรงหน้าจะมีวิชา human rights ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะพูดอาจารย์จะพูดถึงแต่เรื่อง human rights สักนิดหน่อยแต่ว่าใจความสำคัญจะอยู่ตรงที่การรับมือกับอดีตที่ผ่านความรุนแรงมามากกว่า Yeah. What is important in this context is that still worldwide we have not a coherent understanding of human rights among all cultural circles of the world and all countries. There are still very, very different understandings of human rights, though officially in the UN documents it looks different as if everyone agrees on that. โอเคทีนี้ถ้าเริ่มต้นเลยเนี่ยเวลาพูดถึง human rights เนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยพบว่ามันมีความเข้าใจต่อประเด็นสิทธิมนุษยชนต่างกันมากเลยทั้งที่ถ้าไปดูเอกสารของ UN เนี่ยเสมือนว่าทุกคนจะเข้าใจว่ามันคือถูกบัญญัติเข้าใจว่าอย่างนี้นี่คือสถานการณ์ความเข้าใจ The main reason for the ongoing difference on human rights is that Western countries have developed over the last 250 years very much in the direction of celebrating the individual as the person who has the main rights vis-à-vis the state, while a significant group of states outside of the Western world rather cultivate an attitude where the collective is emphasized more than the individual. โอเคทีนี้ถ้าดูพัฒนาการของความคิดที่มีต่อ human rights เนี่ยจริงๆถ้าประเทศในตะวันตกเขามีพัฒนาการทางความคิดมาเป็นแบบว่าพันปีแล้วก็เขาจุดโฟกัสของเขาอะค่ะก็คือเป็นเรื่องของสิทธิของปัจเจก individual
ของปัจเจกเป็นหลักแต่ในขณะที่ประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศตะวันตกค่อนข้างจะมองเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องที่เหมือนความเข้าใจร่วม collective คือหมายว่าสังคมมันว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นแต่ว่าหมายว่าสิทธิของสังคมภาพรวมอะไรประมาณนี้ค่ะ The second fundamental point is that many people in the world think that human rights is something which since a long time is rooted in Western civilization. But I would like to question that. It's a relatively new development. It only started in the 19th century. Before, also in the Western world, they had a more of the community related understanding of what a state should do or should not do. ทีนี้เมื่อกี้เป็นการพูดถึงความเข้าใจแบบแรกที่มีต่อคุณทันใดเนาะทีนี้ความเข้าใจแบบที่สองหรือพัฒนาการแบบที่สองก็คือคนมาเข้าใจกันว่าแนวคิดสิทธิมนุษยชนมันมีรากหรือมีต้นกำเนิดมาในประเทศตะวันตกแต่ว่าสำหรับเราเองเนี่ยเราลองตั้งคำถามกันนั้นเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอก็จริงเนี่ยมันเพิ่งเกิดมาเมื่อประมาณช่วงปี 1900 เป็นต้นมาแล้วก็มันมีเหมือนกับแบบชุมชนหรือสังคมเนี่ยตั้งคำถามว่ารัฐเนี่ยควรจะดูแลประชาชนแบบไหนและไม่ควรจะทำแบบไหนกับประชาชนน่าจะเกิดแบบนั้นมากกว่า To give you one example which might surprise you, and that is that the official Protestant Christian religion in Germany, when the German Reich was formed at the end of the 19th century. The Protestant Church made a remark in the 1880s in which they said the concept of the individual human rights is a concept from France and America, and it doesn't belong to Germany and the European continent. Quite a shocking statement. Huh? That was at the end of the 19th century. ทีนี้เขาก็อยากจะยกตัวอย่างที่มันอยู่ในประวัติความเป็นมาของ Human Rights เนาะก็คือว่าเขาเรียกอะไรProtestant Church I try to You have the Catholic Church and the No, I don't know how to translate church in Thai, which not mean only building. Okay. ก็คือหมายถึงว่า religion religion or denomination. นิกายโปรเตสแตนต์ในเยอรมันในช่วงปลายศตวรรษที่ 1900 ค่ะช่วงปี 1880 เนี่ยนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยก็จะมีเหมือนอารมณ์เหมือนแบบคล้ายๆจะปฏิวัติหรือเริ่มจะมีการรีฟอร์มศาสนาขึ้นมาทีนี้หนึ่งคำถามสำคัญที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซ็ปต์ของสิทธิมนุษยชนในระดับปัจเจกเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดในแถวนี้นะมันมีรากที่มาจากฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกาด้วยซ้ำคือสำหรับเขาเนี่ยเขามองว่าข้อมูลที่ถูกพูดถึงอันนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะน่าประหลาดใจเพราะในขณะที่เราบอกว่ามันมาจากประเทศตะวันตกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาว่ามันไม่ได้เกิดแถวนี้ So it can take a long time till religious movements or political donations can warm up to the idea of individual human rights as rights which each individual in every state in the world can request for him or herself. ทีนี้คือเขาบอกว่าเอาเข้าจริงนะพอเมื่อมันมีการเริ่มตั้งคำถามอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยหลังจากนั้นก็ใช้เวลาพอสมควรที่จะทำให้เกิดความเข้าใจมาสู่ความเข้าใจปัจจุบันแบบที่หลายคนเข้าใจกันว่าสิทธิมนุษยชนมันเป็นเรื่องที่จุดโฟกัสอยู่ที่ปัจเจกแต่ละคนนะคือคนแต่ละคนมีสิทธิของตัวเองค่ะ
now that we have universal standards for human rights are mainly a result of the end of the Second World War. Most of the documents were produced at that time, and interestingly enough, rights with respect to the individuum were first not established for human rights in general, but for particularly humanitarian rights. And humanitarian rights relate to victims in the context of political violence or war. จริงคือก็อันนี้กำลังพูดถึงพัฒนาการที่มาของกว่าจะมาเป็นความเข้าใจเรื่อง human rights จนถึงปัจจุบันเนาะทีนี้อาจารย์ก็ต้องได้เห็นว่ามันมีพัฒนาการตั้งแต่ยุคก่อนใช่ไหมยุคก่อนสงครามอะไรด้วยซ้ำยุคสมัยที่มันยังไม่ได้เป็นประเทศรัฐชาติแบบปัจจุบันจนมาถึงตอนที่สงครามหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งโดยใช้คำว่า human rights แต่คำว่า human rights ในความหมายสากลนะคะแบบที่เกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะแต่กลายเป็นว่ามันได้รับอิทธิพลมาจากความคิดต่อเรื่องสิทธิที่มีต่อผู้ได้รับผลกระทบไอ้เรื่อง humanitarian อ่ะ humanitarian คือเหมือนกฎหมายมนุษยธรรมซึ่งกฎหมายมนุษยธรรมเนี่ยมันจะเอามาเพื่อปกป้องผู้ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงแล้วก็สงครามแต่ทั้งที่จริงๆเราความสากลของเรื่องนี้เราพูดว่ามันเป็นคือเป็นสิทธิที่มีต่อสิทธิพื้นฐานที่มีต่อปัจเจกคือคนแต่ละคนไม่ว่าคนแต่ละคนจะได้รับนั้นหรือเปล่าอะไรว่าพัฒนาการทำไปทำมาเนี่ยมันดันไปงอกมาจากกฎหมายว่าด้วยเรื่องการปกป้องคือกฎหมายมนุษย์กฎหมายมนุษยธรรมที่มาจากเรื่องเหยื่อผู้ได้รับผลกระทบจากว่าเงินรายมาwe would like to check so it means that can we say that human rights is also the result of humanitarian law too? Yes, that's exactly my point. In practical application, they were even there before. And I would like to give an example for that. You all have seen and heard of the Red Cross movement. And this goes back to the year 1864 as a war battle in Italy, in Solferino. And this rich Swiss businessman with the name of Henri Dunant, he went on the battlefield in Solferino where the Austrians and the Italians were fighting with each other. And at the end of the battle, at that time in the 19th century, there were huge numbers of soldiers involved because it was partly a shooting fight and partly a cutting fight. So at these battles in the 19th century, as a minimum 5,000, maximum 500,000 people were maimed or killed at the battle. And Henri Dunant went over this battlefield, which has many square kilometers. And he saw about half of the people still alive, but cut off, their legs or many other parts of the body. And he was so shocked by that he decided that there should be an obligation what should happen to soldiers who are maimed or injured, that they have some rights for being protected. So after a soldier was violated, it is no longer legally acceptable that he is killed after that.
So you have to take him prisoner. And you have to ensure that there is some kind of medical treatment. And that was an idea which Henri Dunant had in 1864. It took 10, 20, 30 years before this was rooted in the so-called Geneva Conventions. But that was the starting point of international humanitarian law. Sorry about the long answer. ก็จริงๆก็เป็นการตอบคำถามว่าใช่มันก็มีกลายเป็นว่า human rights มันมีที่มาจากกฎหมายมนุษยชนแล้วก็อาจารย์ก็ตอบเลยก็คือมีเรื่องเล่าว่าสมัยปีนี้1864เนี่ยมีนักธุรกิจชาวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคือเป็นเหมือนคนต้นกำเนิดของเรื่องเครื่องหมายกาชาดสีแดงน่ะเหตุเกิดตอนนั้นก็คือว่ามันมีการสู้รบกันระหว่างออสเตรียกับอิตาลีแล้วเขาเนี่ยก็ไปเห็นในสนามรบแล้วก็พบว่าคนตายเป็นจำนวน 5,000 เลยใช่ป่ะในส่วนตรงนั้นที่เขาเห็นด้วยตาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนที่ได้รับบาดเจ็บอะไรด้วยได้รับบาดเจ็บขาขาดอะไรเงี้ยซึ่งเขารู้สึกแบบรับไม่ได้ทีนี้ในความรับไม่ได้เขาก็เลยคิดว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ที่เป็นทหารหรืออะไรอะถ้าจะได้รับบทลงโทษหรืออะไรจากการที่เข้าร่วมสงครามหรือว่าทำสงครามเนี่ยมันไม่ควรจะถูกฆ่าหรือว่าทำให้บาดเจ็บแต่เขาควรจะพาไปสู่กระบวนการอื่นที่ไม่ว่ามันไม่ใช่ในสนามรบเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาควรจะมีที่เป็นส่วนหนึ่งของสงครามในการต่อสู้รบเนี่ยเขาควรจะมีได้รับสิทธิ์ในการได้รับการปกป้องทีนี้คอนเซ็ปต์ที่ได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยมันก็มีพัฒนาการหลังจากนั้นเป็นประมาณแบบว่า20-30 ปีเนี่ยที่นำไปสู่การมีสนธิสัญญาเจนีวาคอนเวนชั่นขึ้นมาที่ว่าด้วยเรื่องการพูดถึงกฎเขาเรียกอะไรสิทธิทางมนุษยธรรมอย่างเงี้ยว่าเราควรจะถูกปกป้องพลเรือนควรได้รับการปกป้องยังไงหรือว่าอะไรที่ควรทำไม่ควรทำในสนามรบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมมีประสบการณ์เคยเชิญเพื่อนที่ทำงานในCDCมาบรรยายเรื่องของhuman rightsทีนี้เพื่อนบอกว่าเขาไปบรรยายไม่ได้เรื่องhuman rightsเพราะเขาทำงานได้เป็นอิตาเลียนซึ่งที่ผมก็งงอยากถามดูเรื่องว่ามันต่างกันยังไง What is different about human rights and humanitarian Yes, because from his experience, one colleague from ICRC and he met him and he asked him to lecture or something about human rights, but that guy said that he cannot because this is about human rights, but for them it's about humanitarian law. So. Yeah, that is correct. International human rights are only in place on the international level after the Second World War. But international humanitarian law was already created in the 19th century in the sense that several states, at the beginning particularly the European states, signed the Geneva Conventions for the respect for international humanitarian law. So most people think human rights were first, but that is only true with respect to guaranteeing human rights within a state, but not across states. That's a relatively new development, and it went much slower than the international humanitarian law. No wonder, because international humanitarian law you apply to people who were sent by the state into the battle. But with the normal human beings, the state think, I don't mind. You understand? The difference is the states feel in a way responsible for their soldiers. But they only later felt responsible that they should treat human rights in the same way with their own citizens and citizens from other countries. You understand the logic is for the states to guarantee some rights across state borders. It makes more sense to do that for the soldiers than for the whole population. Okay.
That's the logic. โอเค So therefore, international humanitarian law internationally came earlier than international human rights. โอเค and this I'm trying to translate โอเคก็ตอบคำถามแรกเนาะคือจริงๆอธิบายได้ว่ามันมีความเข้าใจที่สับสนกันอยู่ระหว่าง international human rights สิทธิมนุษยชนสากลกับกฎหมายมนุษยธรรม humanitarian law อยู่ตรงที่ว่าทุกคนไปเข้าใจว่าสิทธิมนุษยชน human rights เนี่ยเกิดขึ้นก่อนแล้วอันนี้ตามมาเป็นกฎหมายมนุษยธรรมที่ตามว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนใช่ไหมแต่ความเป็นจริงไม่ใช่ถ้าดูไทม์ไลน์ก็คือสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่ 2แต่ว่า humanitarian law เนี่ยมันเกิดตั้งแต่ยุคที่มันเป็นปี18อะไรสักอย่างที่ยังไม่ทันเป็น19อย่างเงี้ยซึ่งมันเกิดเพราะว่าในสมัยประเทศตะวันตกในยุโรปเนี่ยมันมีการสู้รบกันก่อนที่มันจะเป็นรัฐชาติอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะก็มีการสู้รบกันอย่างเงี้ยทีนี้ณตอนนั้นอันนี้ย้อนกลับไปที่ในสนามรบของประเทศในยุโรปเนาะก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยแนวคิดที่เขารู้สึกว่าสมมติว่าฉันเป็นประเทศที่ส่ง2คนนี้ไปรบอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่ต้องปกป้องทหารของพี่ใช่แต่พี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะต้องปกป้องพลเรือนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นนี่คือhumanitarian law ก็เกิดตรงที่แบบเริ่มมาจากว่าปกป้องคนที่เกี่ยวข้องก่อนแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยลอจิกคือตรรกะมันก็เริ่มคิดพัฒนาไปตรงที่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยในการปกป้องของสิทธิในการได้รับการปกป้องรัฐมันไม่ควรปกป้องแค่ทหารที่ถูกส่งไปแต่ควรจะปกป้องกับทุกคนพลเรือนที่เกี่ยวข้องกับเขาด้วยเพราะฉะนั้นสิทธิมนุษยชนสากลมันก็เลยมีพัฒนาการที่ต่อเนื่องมาจากบทเรียนของเรื่องการคุ้มครองกฎหมายมนุษยชนที่จะเรียกร้อง To give you an example for that, if you look at what happened to general human rights in the year 1864, that was the time when the US Civil War happened. And the US Civil War was not least, but primarily about should there be slavery in the United States or not. And the southern states of the United States were fighting for the right to have slaves. And the northern states fought for the abolishment of slavery in the United States. That means at that time, the United States was not ready for international human rights per se because they still had slavery. ทีนี้ถ้าดูช่วงเวลาในเวลาเดียวกันเนี่ยแต่ว่าย้ายทวีปจากทวีปยุโรปไปสู่แบบประเทศสหรัฐอเมริกาจะพบว่าช่วงเวลานั้นมันมีสงครามกลางเมืองอยู่ซึ่งสงครามกลางเมืองถ้าเรารู้คร่าวๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของทาสตามมาใช่ไหมคือหมายถึงว่าสงครามกลางเมืองมันเกิดเพราะว่าเราเริ่มสู้กันแล้วว่าเราจะมีทาสต่อไปหรือไม่มีซึ่งณตอนนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็จะเห็นว่าอเมริกาเองก็ยังไม่พร้อมเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยซ้ำเพราะว่าช่วงเวลานั้นนะอเมริกายังคิดเรื่องของการต้องมีทาสเอาไว้อยู่เลยนะนี่เป็นพัฒนาการภาพรวมทั้งโลกว่ามันมายังไงแล้วมันไม่ใช่เป็นแบบเรื่องของประเด็นตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าแต่ละที่มันก็มีพัฒนาการที่ไม่เท่ากันนะคะ So one can say that there is still more agreement on international humanitarian law than on the more recent developments of international human rights, particularly the LGBT rights. They are still very disputed. So one can say they made more progress, but still it also doesn't mean that in international fighting, the international humanitarian law is respected. It was not respected in the Deep South, and still nowadays there are violations. And worldwide, just look at IS in the Middle East, they never respected international humanitarian law. So we have to separate between what is written
paper, what states have accepted to acknowledge, but which can be easily violated elsewhere, because formally the acknowledgement of human rights as well as international humanitarian law is related to the states. And it's still disputed if non-state actors have to apply the same rules. ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพบว่าเวลาเรื่องประเด็นเวลาเราพูดเรื่องสิทธิมนุษยชนอ่ะเหมือนมีความก้าวหน้าเนาะเพราะมันมีการพูดไปถึงตั้งแต่การปกป้องสิทธิของ LGBT ใช่ไหมเพศที่หลากหลายอะไรตรงเนี้ยมันเหมือนกันจะนั่นแต่ว่าแล้วก็มันก็มาไกลเกินกว่ากฎหมายมนุษยธรรมแล้วที่แบบมันไม่ได้พูดแค่ในสนามรบแล้วแต่เอาเข้าจริงคือหมายถึงว่าก็มีการบัญญัติเป็นเอกสารว่าแต่ละรัฐชาติแต่ละประเทศต้องให้ความเคารพใช่ป่ะแต่พอมาดูสถานการณ์จริงอ่ะมันกลับแย้งกันเองอยู่เพราะฉะนั้นคือหมายถึงว่าในสามจังหวัดก็ยังมีการละเมิดเรื่องสิทธิ์ใช่ไหมคะละเมิดเรื่องสิทธิ์หรือว่าวิธีทางการทหารก็มีอะไรหลายอย่างที่มันไม่ไปมันขัดกับกฎหมายมนุษยธรรมอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องอะไรอ่ะเมื่อกี้จะพูดเรื่องจำไม่ได้แล้วนะแล้วก็ทีนี้อาจารย์ก็เลยมองว่าเวลาเราดูเปรียบเทียบไม่ได้ดูแค่เอกสารอย่างเดียวว่าเอกสารประเทศใดตกลงกันไว้ยังไงหรือให้ดูสถานใช่เราไม่ได้ปฏิบัติเรื่องการจริงมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญก็คือว่ากฎหมายมนุษยธรรมบางทีมันถูกทำข้อตกลงกับประเทศกับตัวประเทศที่เป็นรัฐชาติแต่ว่ามันก็เลยมีช่องว่างให้กับเวลาเทียบถ้าเรามีคู่ขัดแย้งที่เป็นประเทศไม่ใช่ประเทศแต่เป็น non state actor คือเป็นตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐค่ะประเทศไทยไม่ได้ทำงานเลยครับไม่ได้ใช้กฎหมายจะเล่นไม่ได้ไม่เนี่ยอธิบายก่อนว่าทีนี้พอมันก็เลยมีช่องว่างว่าก็ในเมื่อแอพพลายกับกฎหมายมันแอพพลายกับรัฐใช่ป่ะมันก็เลยทำให้เวลาเราไปเจอคู่ขัดแย้งเป็นไม่ใช่รัฐอะค่ะก็เอาไปแอพพลายไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ที่แต่จะทำโอเคคือพอจะใช้กฎหมายไม่ใช่ทางเนี่ยมันต้องมีผู้ขัดแย้งที่เป็นรัฐหรือว่ามันต้องประกาศเป็นเพราะว่าเป็นสงครามในสามจังหวัดมันยังไม่ใช่สงครามเพราะว่าทหารก็บอกว่าตลอดเป็นเรื่องที่ไหนรัฐบาลก็เป็นเรื่องไหนไม่ใช่เรื่องสงครามเพราะว่าผลหนึ่งคือรัฐเองก็ไม่อยากให้ต่างชาติมาวุ่นวายแทรกHe would like to check his understanding. From this understanding is that so because international humanitarian law should be applied with state actors, right? So when the violent conflict happen in the deep south and one actor is non-state, so that's why humanitarian law is not applied here too, right? Not automatically, but there is now a development that INGOs, international non-governmental organizations, also engage with non-state actors, particularly Geneva Call. And Geneva Call is an institution which talks with resistance movements, also with the BRN. Since 6 years, Geneva Call has done trainings with the BRN. They started with trainings with PULO, in which they taught the fighters of PULO and the BRN how they have to respect international humanitarian law. The main issue always is that you can only do harm to fighters on the other side. Yeah? So non-combatants, you are not allowed to do harm to, and that means you can only attack the soldiers, the police officers, and some volunteers who are in uniform attack. But you cannot attack teachers and other
civilian persona. But you know that in the Deep South, like in many other conflict zones, these rules were often violated and are still violated. Sometimes because there is collateral damage and the movement is not specific enough in their attacks. So, okay, I have another comment on that, but maybe you start with that. ถ้าตอบคำถามแปลเนาะคือจริงๆแล้วก็หมายถึงว่าที่ใช้กฎหมายที่ใช้ทำในพื้นที่ไม่ใช่ด้วยคำอธิบายอัตโนมัติแบบนี้ว่าเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันมีอย่างนี้ค่ะก็คือว่าองค์กรเจนีวาคอเนี่ยเขาก็ทำงานกับ non state actor คือตัวแสดงที่เป็นกลุ่มขบวนการเนี่ยมาเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่สมัยคูโรสมัย BN ก็ BRN เนาะสิ่งที่เขาทำงานด้วยก็คือเขาก็เหมือนให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นประเด็นคือเป็นการเรียกร้องไปด้วยเช่นถ้าเกิดเขาจะออกมาสู้เนี่ยเขาควรจะยึดหลักดูโลหะไม่ทำอันตรายไม่ทำอะไรไปบ้างก็คือถ้าเขาจะทำเด็กใครสักคนมันควรจะเป็นทางเด็กจากพวกทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ที่มันเป็น so it's like they should focus on hard target not soft target ได้ถ้าใช้ภาษาก็คือแบบคือก็เฉพาะเจาะจงนั้นแต่ว่าสถานการณ์จริงเนี่ยมันค้นพบว่าหลายครั้งมันทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าเวลาจู่โจมบางทีเวลาจู่โจมใครก็ไม่เคลียร์เนื่องจากสถานการณ์ไม่เคลียร์ว่าใครเป็นใครว่าอันนี้มันก็เหมือนว่าไม่เชิงว่าเขาก็ไม่ได้ทำตามจะทีเดียวว่าหลายครั้งแบบว่าการจู่โจมเขาก็ดูไม่ระบุว่าเขาฟังในเป้าหมายเขาคือใคร Yeah, there's another aspect which plays a role here is that many people internationally wondered why the Thai state did not more publicly criticize the BRN and in the past Pulo violations of international humanitarian law. And the answer was that the Thai state didn't want to internationalize the conflict. And therefore they didn't raise this issue. A side aspect might also have been that some people said that the Thai state itself was involved in non-judicial killings and they didn't want that to be publicly debated in international contexts. The last one kind of This non-judicial killings, extrajudicial killings. This is when rogue forces of the state killing people from the other side. Not in uniform, you cannot identify them, but there are a couple of cases altogether, according to international counting, 8 cases in the Deep South where the killing was done by state officials but in rogue uniform, so that you cannot make a case out of them because you don't know who has killed this person. โอเคทีนี้ก็มีอธิบายต่อเมื่อกี้ครั้งที่แล้วก็อธิบายประเด็นที่1ประเด็นที่2จริงๆก็ตอบข้อสงสัยแปรด้วยก็คือว่าที่ทำไมไม่เป็นประเด็นของการเรียกร้องใน3จังหวัดเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ยุคที่มีกูโรอะไรเป็นต้นมาซึ่งจริงๆก็หลาย10 ปีมาแล้วเนาะแต่ก็ไม่มีใครยกประเด็นที่กลุ่มกระบวนการละเมิดกฎหมายมนุษยชนอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่แบร์บอกก็คือเขาไม่อยากให้ประเด็น3จังหวัดเป็นประเด็นนานาชาติคือไม่อยากให้ข้างนอกมายุ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งกับอีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลสุดท้ายมันมีความค่อนข้างจะเกิดแน่ชัดว่าหลายๆเคสเนี่ยการที่ฆ่าคือการที่มีการทำร้ายถึงชีวิตกันในการฆ่ากันมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนมาทำแม้ว่าหลายๆเรื่องมันจะไม่เคลียร์อะไรที่เป็นอันนี้แบรนด์เดี๋ยวไปยังได้นะแต่หมายว่าเขาก็เลยรักใครเองก็เลยไม่อยากยกประเด็นนี้ให้เป็นประเด็นที่เป็นถ้าเป็นนานาชาติเลยว่าไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ต่อการกระทำของขบวนการเนี่ยอย่างในที่สาธารณะอย่างชัดเจน
ว่าเช่นเนี่ยละเมิดกฎหมายมนุษยชนนะอะไร ก็ของตัวเองก็มีด้วย ก็มีของตัวเองดีด้วยแล้วก็รวมทั้งเรื่องบางเรื่องเขาก็ไม่อยากเคลียร์ให้มันเป็นประเด็นระหว่างประเทศเขาอยากให้มันแค่อยู่ในประเทศไทยนะคะนี่คือเหตุผล That is also a problem, as you might know, between the military and the police, because the police has to be strict to the law. The military often sees itself a little bit outside of the law. And so the tension sometimes between police officers and military officers is exactly this. The police has to justify that everything is according to law, while the military thinks we have to look more at how efficient we are fighting the enemy. And the law is not that important like for police officers. ทีนี้กับอีกอันหนึ่งถ้าอย่างเคสในประเทศไทยเราก็รู้ถึงความตึงเครียดระหว่างมุมมองของตำรวจและทหารใช่ไหมในขณะที่ตำรวจเนี่ยค่อนข้างจะไม่ใช่คือเคร่งครัดต่อกฎระเบียบเลยก็คือจะทำอะไรก็ตามต้องอยู่บนกฎหมายอันไหนตำรวจทำได้ทำไม่ได้ถือว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่ก็คือดูแบบนี้คือจะมองว่าตัวเองทำถูกทำไม่ถูกในคือตามกฎหมายบอกเลยว่ากฎหมายทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แต่วิธีทำงานของทหารเนี่ยกลับเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเขามีเป้าหมายเฉพาะว่าเขาต้องจัดการไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายมันขัดขวางหรือกฎหมายมันไม่ใช่เขาก็เก็บกฎหมายไว้ก่อนคือกฎหมายไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องดำเนินการแต่ว่าโกงเขาแต่ว่าเป็นกฎหมายพิเศษหรือเปล่าเชื่อพอuniversity degree Zahari said that he is not quite sure that military is not strict to the law because for them they follow some laws too, right? Martial law or security law free and have มาตรา44ก็ใช้ได้ article 4 และกฎหมายนี้ก็ให้อำนาจเต็มในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีกฎหมายที่จะเอาผิดได้เวลาไปปฏิบัติการแล้วเราเพราะมีกฎหมายเหล่านี้คุ้มครอง Okay, so according yesterday, the military follow this kind of this set of rule and of law, and then this law return to be like protect them finally. ในขณะที่ตำรวจสมมติตำรวจมีเคสที่สามัญก็ต้องขึ้นศาลนะมันมีกระบวนการเกี่ยวกับสอบสวนยุ่งยากหลายอย่างในการกฎหมายที่จะเอาผิดกับทหารมันครอบคลุมอ่ะมันไม่เหมือนกฎหมายที่ใช้กับตำรวจ Okay, whereas the police has to follow the strict procedure from the police station to the court, but legally nothing can control them. And finally, the law, that kind of special laws protect them, and no one cannot punish the military. That is his opinion. Yeah, that is exactly what one can hear interviewing police officers and military, professional military. So then we have the categories of the rangers and the volunteers. So there are several categories who have different levels of training and different levels of responsibility. เขาก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นไปตามข้อมูลที่เคยมีการสัมภาษณ์ที่ตำรวจทหารที่มีบทบาทและความรับผิดชอบที่เหมือนกันตั้งแต่ตำรวจตระเวนชายแดนใช่ไหมหรือว่าทหารพรานเอกเรนเจอร์คือทหารพรานตั้งแต่ทหารพรานจนถึงทหารที่มีหน้าที่อื่นๆก็จะพบว่าเขามีบทบาทความรับผิดชอบมุมมองต่องานที่ทำต่างกัน Now this problem we are talking about is not just a special problem for the Deep South, it's a worldwide problem, and therefore many other countries also struggle with their police and their military and their volunteers and the rangers also with that. So maybe not too specific on the South now. ทีนี้ตอนนี้ก็คือเพื่อจะอธิบายว่าวันนี้เราก็คงดูภาพในระดับโลก
โดนมีข้อท้าทายต่างกันเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่ลงลึกไปที่3จังหวัดเลยนะคะ Now, to introduce one more element, which is relatively new, it's only 15 years old, is that we have internationally now also what is called international criminal law, which is another category of law which plays a role here. ทีนี้ถ้ามองในระดับโลกนะตอนนี้ในเมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่ปีมาเองคือประมาณ15 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีกฎหมายใหม่เกิดขึ้นก็คือเรียกว่ากฎหมายอาชญากรรมนะคือเนาะอาชญากรรมระหว่างประเทศขึ้นมาเป็นกฎหมายใหม่กฎหมายระหว่างประเทศใหม่ And this is a result of the 1990s when in several countries in the world, particularly in Rwanda, very severe human rights violations took place and a kind of genocide was happening. Hundreds of thousands of people were killed, and the question was, can the international community undertake anything to make the people who started these severe violations of law, to make them accountable. And that was the start of developing an international criminal court, which is now based in The Hague in the Netherlands, and an agreement and a document which is called the International Criminal Law. โอเคทีนี้ไอ้กฎหมายระหว่างประเทศอันใหม่เนี่ยมันมีพัฒนาการอย่างนี้ค่ะเมื่อช่วงปี 1990 กว่าๆเนี่ยเหตุการณ์ที่รวันดาเราเคยดูเรื่องคนเทลรวันดาหรือว่าโอเคเนี่ยทีนี้ในประเทศรวันดาเนี่ยมันก็มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนใช่ไหมแล้วก็มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เห็นว่าสังหารหมู่กันสังหารหมู่เป็นแบบแสนๆคนเลยอย่างเงี้ยเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากคือในเชิงมนุษยธรรมมันใหญ่มากเขาก็เลยมองว่ามันควรจะต้องมีการหาระบบหรือว่ามีการจัดการที่จะต้องมาจัดการกับผู้กระทำอย่างจริงจังสักทีเนี่ยค่ะมันก็เลยเกิดขึ้นอันนี้ขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นตัวที่เป็นรูปธรรมของอันนี้ก็คือจะมีศาลโลกใช่ไหมศาลโลกที่อยู่ที่กรุงเทพในเนเธอร์แลนด์นะคะอันนี้ก็จะเป็นศาลที่จะพิจารณาเรื่องที่มันเป็นเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติอาชญากรรมระหว่างประเทศที่พิจารณาล่าสุดผู้ดำของเด็กแดง So the recent example that happened in the international court is the Khmer rule. Yeah, there's a hybrid now applied for the Khmer. The first person who was affected from that legally but not practically is the president of Sudan. He was affected insofar as the International Criminal Court in The Hague collected sufficient evidence that he has been involved in activities, crime against humanity, as well as the systematic killing of particular identity groups in Syria. And no, not Syria, in Sudan. Now the problem was that neither Sudan is a signature of the international document, and you have to have an approval from the United Nations, the Security Council, if a country is not part of this agreement. If all agree, he can be sent to The Hague. But there must be one country which arrests him. But Bashir, the name of the president, so far has avoided ever to
travel to one country where he could be arrested. So even if you have this law, you cannot apply it if the country is not part of this agreement and if there is no country where he could be arrested. ถ้าจะอธิบายต่อเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้ก็คือว่าในศาลโลกเนี่ยจริงๆมันก็มีข้อปฏิบัติที่ค่อนข้างซับซ้อนอะไรบางอย่างในการเรียนนี้ค่ะคือมันอย่างกรณีอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องเขมรเนาะทีนี้อาจารย์เขายกตัวอย่างเรื่องของประธานาธิบดีซูดานนะคะประธานาธิบดีคนนี้เขามีข้อหาเรื่องว่าเขาอะมันมีค่าบางเผ่าพันธุ์และบางชาติพันธุ์ในประเทศเขาเนี่ยไปเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีหลักฐานอะไรชัดเจนเนาะก็คือเขาได้ทำการอาชญากรรมที่เป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติอะไรทำนองนี้ค่ะแต่การจะพาเขาขึ้นมาได้เนี่ยมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนคือมันจะต้องโยงไปถึงต้องประสานไป UN หน่วยที่เป็น Security Council นะคะก็คือว่ามันจะมีข้อแม้ว่าจะจับได้เนี่ยประเทศนั้นอ่ะมันต้องอยู่ในเป็นสมาชิกเป็นสมาชิกที่หนึ่งเป็นสมาชิกหรือถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยประเทศสมาชิกเนี่ยต้องเป็นคนไปจับตัวเขามาก่อนแต่ว่ามันมีทิศว่าประธานาธิบดีคนนี้เขาไม่ออกนอกประเทศเลยเพราะฉะนั้นประเทศอื่นก็ไม่สามารถจับเขาได้ก็เลยแบบมันต้องพาเขาขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ได้กัน So about I can't remember the exact number, but I think it's about 130 countries have signed the document to be part of this, and they respect the International Criminal Court in The Hague. But some important countries have not signed it. The United States have not signed it, and they have recently decided to retreat completely from this arrangement. Russia has not signed it, China has not signed it, and Thailand has not signed it. So these countries could also be affected only if the Security Council of the United Nations says this has to be punished. But because now 3 permanent members of the Security Council of the UN are not part of this, it is highly unlikely that they will ever support the delivery of someone who falls under this law from a country which has not signed this contract. ไอ้กฎหมายเนี้ยมันต้องให้ประเทศเซ็นร่วมอันนี้ด้วยใช่ไหมคะทีนี้มันก็มีทั้งหมดเนี่ยthe total number of the countries is about 130. ก็คือ100 So it's about 50, 60, 70 who have not signed. ประมาณแบบ100 กว่าประเทศเอง130 กว่าประเทศเองซึ่งไม่ใช่ทั้งหมดแค่ประมาณ 50-60% เองแต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นประเทศหลักๆเนี่ยไม่เซ็นเช่นประเทศอะไรบ้างประเทศอเมริการัสเซียจีนหรือแม้แต่ประเทศไทยก็ไม่ได้เซ็นทีนี้ถ้าเกิดมันเกิดเหตุอะไรในประเทศเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะต้องโยงไปที่ประสานไปที่ Security Council ของ UN ที่จะแบบว่าดำเนินการต่อว่าควรจะออกมาแต่มันก็มีความซับซ้อนในตัว Security Council เหมือนเดิมอีกตรงที่ว่าประเทศสมาชิกใน Security Council ก็คือไม่ลงคือหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้เป็นหนึ่งในประเทศที่คือมันก็มีความไม่ใช่ประเทศที่จะมายุ่งกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นต่อไปว่ามันก็ไม่สามารถทำเรื่องนี้ให้มันบังคับใช้ในความเป็นจริงได้ง่ายๆเพราะว่ามันมีความซับซ้อนของกลไกทำงานของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ So it means that this was a good start, but it's still applied in a very unjust way. So the International Criminal Court in The Hague had mainly worked on the conflicts in Southeast Europe, the conflict around
the Bosnia and Herzegovina country, and many politicians from Serbia, Croatia, and two more countries have been punished by their court. So about 40 or 45 politicians Eastern Europe from the region of mainly those countries which have links to the waterways, interestingly enough. They were affected from that, and there are many politicians still in prison in The Hague. It was partly related to the fact that one of the war crimes in Bosnia and Herzegovina was the killing of several thousand boys and young men in Srebrenica, where more or less the responsibility of a group of soldiers from the Netherlands. So the military of the Netherlands couldn't prevent this killing, the execution of several thousand men and boys. And that was so embarrassing for the Netherlands that they then said, so we have to host this court. And anyhow, the International UN Court is also based in The Hague. ทีนี้ยังคงเล่าถึงความเป็นมาของศาลโลกที่เนเธอร์แลนด์อยู่เนาะมันก็มีความเป็นมาต่อว่าเมื่อเล่ามาแล้วว่ามันมีข้อติดขัดอะไรบ้างในการเป็นว่าในการปฏิบัติจริงของศาลโลกอันนี้ก็จะปฏิบัติไม่ค่อยแฟร์ภาพรวมทั้งหมดเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้การบังคับใช้กฎหมายอันนี้ได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าไปเกิดกับประเทศทางตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่ประเทศโซนยุโรปตะวันออกอย่างเช่นบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาแล้วก็เซอร์เบียโครเอเชียนะคะถ้าเราจะดูข่าวของประเทศเนี่ยก็จะพบว่านักการเมืองของเขาของประเทศเหล่านี้ก็ได้ถูกตัดสินคดีใช่ไหมจากบนศาลโลกอันนี้แล้วก็ไปเข้าคุกที่กรุงเทพนี่แหละที่ศาลอันนี้นะมันก็จะกลายเป็นว่าถูกบังคับใช้แค่ตรงนี้ทีนี้ในการบังคับใช้แค่ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูงงๆหน่อยแต่มันก็มีที่มาที่ไปที่มันเกี่ยวโยงกับความเป็นเนเธอร์แลนด์ตรงนี้ค่ะก็คือว่าในสงครามในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเนี่ยโอเคมันมีคนหนุ่มสาวเนี่ยตายเป็นหลายพันคนเลยซึ่งจริงๆทหารเนเธอร์แลนด์ซึ่งรับผิดชอบในสงครามอันนี้เขามีโอกาสที่จะทำให้คนหนุ่มสาวจำนวนเป็นพันๆเนี่ยไม่ตายก็ได้ไม่ถูกฆ่าก็ได้แต่เขาทำไม่ได้ทั้งที่เป็นความรับผิดชอบของเขาในทางความรู้สึกของประเทศมันก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบในทางใดทางหนึ่งก็เลยเกิดมาเป็นศาลโลกที่ตั้งอยู่ที่นี่ด้วยประวัติความเป็นมาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับเรื่องสงครามในโซนยุโรปตะวันออกอย่างนี้ด้วยค่ะ So one effect which the creation of this international criminal law and court have created is that there is now a standard for the United Nations. Whenever the United Nations are involved in how to deal with the violence which has happened in the past, then in the past, before this was established, there was often an understanding between the fighting parties. Let's have a nice regulation between us. You did bad things, we did bad things, let's forget about it. Everything who was involved in violent activities which were illegal, they all get amnesty. So the amnesty was the magic formula for many conflicts because the leaders on both sides, from the government and the resistance movement, could say,
now it's over, let's enjoy the near future. And the UN, after the establishment of that law and that core, whenever the UN are involved in mediation or in any other settlement of conflicts, they are not allowed to accept any amnesty. Other actors can accept amnesty, but not the UN. If the parties say, we agree with each other there should be amnesty for what happened in the past, the UN has to go home to New York and is no longer allowed to engage in this peacemaking. It's a very significant new situation for the UN, because the UN in the past said, okay, if you agree, we also agree. Now they are not allowed to be part of it. ทีนี้ก็ยังคงอยู่ที่ความเป็นมาของเรื่องกฎหมายอันนี้อยู่ก็คือว่าจริงๆที่ผ่านมาเวลามีสงครามหรือความรุนแรงในอดีตอย่างเงี้ย UN ก็จะเข้ามาดูแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าผู้นำสองประเทศเนี่ยเห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดไปแล้วอ่ะเราไม่ต้องมาสับสานอะไรกันแล้วนะเลิกแล้วต่อกันนะทุกคนก็จะเข้าระบบ amnesty คือระบบที่แบบว่าทุกคนสามารถแบบพ้นผิดได้เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนที่รัฐโทษกรรมเป็นเรื่องที่รัฐโทษกรรมได้ผ่านการตกลงของผู้นำสองประเทศนะคะแต่กฎหมายเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อจะทำให้เห็นว่าบางทีมันอาจจะต้องมันไม่ใช่เรื่องของสองประเทศแล้วว่าที่แค่ตกลงกันเองแต่ UN หรือว่าหน่วยงานระหว่างประเทศควรจะมีการเข้ามาทำอะไรได้บ้างซึ่งอันนี้เป็นกลไกใหม่เครื่องมือใหม่ที่ UN ก็จะต้องนำมาใช้เหมือนกัน Okay, so much for the preparation, and now we come to the real thing. So now to do some kind of transitional justice or reconciliation after the conflict had gone on for some time, people died on both sides. What do we do now? And this is the question of how can you move forward from a divided, violent past to some kind of shared, peaceful future. So we can even apply it to the Deep South. Imagine there is some kind of agreement on the Deep South about devolution. Yeah? Devolution, or starting with decentralization, having some kind of autonomy or even separation. Yeah? So if there is an agreement, then the question comes up, how do we deal with the past? Do we forget about everything and have an amnesty? Or do we have to work on that in a different manner? That's now the topic, and I would like to share with you 5 different concepts how to deal with it. เมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดมันเหมือนเป็นการเตรียมตัวปูพื้นฐานที่มาที่ไปในที่ภาพรวมเรื่องการจะอยู่ด้วยกันเนาะของสิ่งที่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงของการพูดถึงความยุติธรรมเปลี่ยนผ่าน transitional justice แล้วก็พูดถึงเรื่องการปรองดองสมานฉันท์การลดความเป็นศัตรูกันเนี่ยreconciliation เนี่ยทีนี้ก็โดยจากการตั้งคำถามสำคัญที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเหมือนยกกรณี3 จังหวัดเนี่ยจริงๆมันก็มีพูดถึงรูปแบบที่จะเปลี่ยนไปว่าหรือว่าเราจะปกครองแบบปกครองพิเศษหรือว่าจะเป็นรัฐอิสระหรือว่าคือมันก็มีหลายอย่างแต่ถ้ามันตกลงกันไม่ได้ปุ๊บอะโจทย์ของเราคือการอยู่ด้วยกันนะแต่อยู่ด้วยกันแบบที่ว่าเรารู้ว่าในอดีตของเราเนี่ยมันแบบแตกกันแล้วเนี่ยแต่ว่าอนาคตมั่นโจทย์มันคือเราหาข้อตกลงที่จะแยกกันไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเราจะแชร์กันอยู่ร่วมกันในอนาคตได้อย่างไรทีนี้อาจารย์ก็นำเสนอว่ามันก็จะมีคอนเซ็ปต์ในการอยู่ร่วมกันของสังคมที่มันแตกกระจายไปประมาณนี้เนี่ยกับสิ่งก็เลยมี5 อย่างในการเดี๋ยวก็อาจารย์อธิบาย Okay, let's start with the classical concept
justice, that means that if someone has executed violence, then there should be some kind of proportional punishment with respect to the affected parties, the victims and the perpetrator. Now the problem is, if you look at the situation in the Deep South, there has been retributive justice with respect to the punishment of fighters of the resistance movement, but more or less no one was punished from the state side involved in extrajudicial killings or other dubious activities. ทีนี้มาเริ่มต้นด้วยคอนเซ็ปต์แรกก็คือคอนเซ็ปต์แบบภาษาไทยคือกระบวนการยุติธรรมเชิงแก้แค้นทดแทนคือหมายถึงว่าเวลาใครทำผิดขึ้นมามันก็จะมีระบบลงโทษใช่ไหมระบบลงโทษตามสัดส่วนนะว่าเข้าใจว่าตำรวจน่าจะเก็ตคือหมายถึงว่าทำผิดเท่านี้มันเทียบได้กับต้องไปอยู่ในถูกทำโทษกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเรามองมาที่3จังหวัดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการดำเนินคดีจริงๆแต่การดำเนินคดีมันเกิดกับกลุ่มขบวนการมากกว่ากลุ่มขบวนการมีการชัดเจนว่าพอตัดสินคดีแล้วก็เขาได้ต้องถูกลงโทษกี่ปีแต่การลงโทษนี้กลับไม่ถูกดำเนินการกับคนที่ปฏิบัติการทางฝั่งรัฐเลยอันนี้คือสิ่งที่ถ้าเอามาขายที่นี่มันเกิดปัญหาข้อถกเถียงมาว่าอย่างนี้ค่ะ So I would like to discuss after the presentation of the five what you think about this. Should they be combined or is one or the other more important? So number 2 is restorative justice, which does not focus on the punishment but focus on the needs of the victims. And this is a model which was applied widely in the Deep South when the government decided to pay money in compensation for people who were affected from the violence in the Deep South. โอเคทีนี้อันที่2ก็คือกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ restorative justice ภาษาไทยแบบภาษาวิชาการจะเรียกว่าอย่างนี้อันนี้ค่ะแทนที่จะเน้นหนักไปที่บทลงโทษแต่แบบเขากลับไปดูความต้องการที่เป็นเหยื่อว่าต้องการอะไรทีนี้เขาก็ตีความพอมันมาแอพพลายมานำมาใช้ที่3จังหวัดเนี่ยวิธีทำของเขาถ้าเราจะเคยได้ยินก็คือว่าเขาก็จะมีค่าเยียวยาทดแทนใช่ไหมก็คือให้เป็นเงินที่คิดว่าน่าจะเป็นสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ได้รับผลกระทบคืออยู่ได้เนี่ยค่ะแต่ว่าผู้แจ้งที่คืออาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายทั้งหมด5 อันแล้วก็พอเราติดอาจารย์จะมาถามว่าคิดว่ามันจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างเราคิดว่าที่เรา Yeah, that is now a technique which is used in many conflicts around the world because the authorities would like to make sure that there is at least the minimum element of justice happening with respect to the victims. Open question is what happens to the perpetrator. Now the third element in a way was the first thing which was used in many conflicts around the world after there was some kind of settlement. It is called truth commissions or truth and reconciliation commissions. It had different models. The Latin American model is one where it's exclusively about having a public forum where all people who have been affected as victims and if they volunteer also as perpetrators talk about what happened in the past. That's, for example, in Argentina became very prominent because of that, as well as several states in Central America. The South African model became most famous because they not only wanted to encourage people
So talk about what they have experienced, perpetrators and victims. They wanted to link it with some kind of justice. And in their case, the idea was that all people who have been perpetrators, they have to report to the Truth Commission, and they have to tell the full truth. If they tell the full truth, they are not punished. If they don't tell the full truth, and witnesses or victims can document that the perpetrator has not told the whole truth, then they can be sent to prison. That was the South African model. โอเคทีนี้เมื่อกี้อันที่สองเนี่ยเขาบอกว่ามันปัจจุบันมีการแอพพลายที่3จังหวัดเยอะอันนี้แม่น่าจะรู้กันอย่างเงี้ยทีนี้คืออย่าไปอันที่3ก็คือคณะกรรมการแสวงหาความจริงนะทีนี้ไอ้แบบเนี้ยจริงๆทั่วโลกมันก็มีหลายโมเดลทีนี้แม่อาจารย์ยกมาเนี่ยอาจารย์ก็ยกมาของโมเดลที่เป็นของประเทศโซนลาตินอเมริกาแล้วก็ประเทศเซาท์แอฟริกาคือเป็นโมเดลจากเซาท์แอฟริกาแล้วก็เป็นลาตินอเมริกาทีนี้กรณีของโมเดลจากประเทศลาตินเนี่ยก็คือเขาจะจัดเป็นแบบนี้จัดเป็นฟอรัมสาธารณะเป็นเวทีสาธารณะแล้วก็ให้ผู้ได้รับผลกระทบที่อาสาสมัครอยากจะมาพูดก็มาคือใครมาก็ได้เป็นทั้งเป็นผู้ได้รับผลกระทบหรือแม้กระทั่งผู้กระทำถ้าอาสาสมัครสมัครใจจะมาก็มาแล้วก็สิ่งที่ทำกันก็คือพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ว่าเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรว่ามันอะไรแต่ว่าพอมาเปรียบเทียบกับโมเดลจากแอฟริกาใต้ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยเป็นโมเดลที่ได้รับการพูดถึงเยอะกว่าเพราะว่าเขาจะไม่พูดถึงการไปพูดเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าเขาจะดูประเด็นการได้รับความยุติธรรมมากกว่าคือยังไงเขาบอกอย่างนี้ค่ะวิธีการของเขาก็คือผู้กระทำจะต้องไปรายงานความจริงทั้งหมดต่อคณะกรรมการแสวงหาความจริงนี้ถ้าผู้กระทำรายงานจริงทั้งหมดก็จะไม่ถูกลงโทษไม่ถูกเข้าคุกแต่ถ้าผู้กระทำเนี่ยรายงานไม่จริงคือรายงานความจริงไม่หมดก็จะถูกส่งเข้าคุกวิธีตรวจสอบคือตรวจสอบตรงนั้นคือสิ่งที่รายงานมาเขาก็จะไปเช็คได้กับผู้ได้รับผลกระทบใช่ไหมที่เป็นเหยื่ออย่างเงี้ยแล้วผู้ได้รับผลกระทบเขาก็จะบอกทางกรรมการมาเองว่าวันนี้พูดจริงพูดไม่จริงคือไม่ใช่พูดจริงที่เขาโดนกระทำเขาก็โดนกระทำว่ายังไงมันเช็คกันได้เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเหมือนกับเป็นอีกวิธีหนึ่งอาจจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าเราจะเห็นบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการแสวงหาความจริงได้ชัดเจนขึ้นว่าเขาทำหน้าที่เหมือนรับฟังสองฝ่ายใช่ปะYeah, maybe here I have a question immediately because the Truth Commission concept is now applied more or less in all cases because it's a standard model, therefore I also put it in the center. What do you think? Would this model be suitable for the Deep South of Thailand or not at all? โอเคอาจารย์มีคำถามค่ะแล้วก็อาจารย์ถามว่าไอ้วิธีการแบบคณะกรรมการแสวงหาความจริงเนี่ยสองคนนี้คิดว่ายังไงเหมาะสมที่จะนำมาใช้ใน3จังหวัดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะเห็นตำแหน่งการวางของแกเนี่ยก็คือวิธีนี้จริงๆเป็นวิธีที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกเลยอาจารย์ก็เลยมองว่ามันมีความสำคัญและมันมีบทบาทมากเลยตรงกลางแต่ทีนี้ถ้าจะมาใช้กับ3จังหวัดเนี่ยมองยังไงtransitional justice มันคือความยุติธรรมระยะยาวทีนี้ผมอยากรู้ว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันเปลี่ยนผ่านหรือยังหรือว่ามันยังขัดแย้งอยู่แล้วเราจะเอาไอ้เครื่องมือพวกนี้ไปไว้ในช่วงไหนเพราะว่าเราไม่ต้องสนระยะเวลาของมันแล้วคือเอาที่มันใช้เลยอะไรประมาณนี้ทีนี้สงสัยตรงนั้นแล้วทีนี้ถ้าโยงมาเฉพาะไอ้อันทูตคอมมิชชั่นเนี่ยที่ผมอยากถามก็คือว่าไอ้เครื่องมือพวกนี้เราจะเอาไปใช้ช่วงนั้นอ่ะคือชื่อมันเป็นช่วงระยะทีนี้ผมอยากรู้ว่าสถานการณ์ตรงนี้มันเราประเมินว่าอยู่ช่วงไหนเนี่ยคือบางทีเรายังอยู่เพราะว่าเจรจาที
นี่เครื่องมือพวกนี้ก็ใช้อยู่นะปัจจุบันการเยียวยาการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็พวกปสคณะคุณจตุรนต์อันนั้นเนี่ยชุมพรข้อเท็จจริงพอมีรายงานมีอะไรก็ส่งไปถึงรัฐบาลแต่รัฐบาลไม่ได้เอามาใช้เลยนะมันก็มีหลายอย่างที่ถูกใช้และกำลังใช้อยู่พวกด้านบ้านพวกหลังบ้านก็เริ่มมาแล้วไม่ใช่เพิ่งมา2-3 ปีมาแล้วก็ใช้อยู่อะไรเงี้ยคือผมก็ยังงงอยู่ว่าตกลงเราใช้เครื่องมือกับถูกกับช่วงเวลาไม่ว่ามีอันนี้ที่ยังงงอยู่โอเคทีนี้แมนมีอะไรจะบ้างไหมใช้ไม่ได้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเปลี่ยนข้อเท็จจริงอันนี้ตอบเฉพาะอันที่3ใช่ไหมคือตอบไม่เหมือนนี้ใช่ไหมโอเคผมว่าคล้ายๆกันจุดหมายที่ว่ามันกำลังอยู่ช่วงรบกันอยู่แล้วเราจะมาใช้เครื่องมือที่ผมก็เลยแล้วตกลงเป้าหมายที่ใช้เครื่องมือคืออะไรโอเค there are some common in the answer is that if we focus on truth commission they are not quite sure that it can apply in southern Thailand because เมื่อกี้แมนใช้คำว่าอะไรนะเพื่อนกันไฟอย่างเพื่อนข้อมูลจริง because there's a big problem about the truth how they can tell truth what truth means between these key actors because people will not be willing to share them is that the point คำถามคืออย่างนั้นหรือเปล่าหมายถึงว่ามีการบิดเบือนข้อมูลเป็นเพราะไม่อยากจะให้ข้อมูลหรือว่าอะไรที่คำว่าบิดเบือนข้อมูลให้ข้อมูลที่ผิดไปจากความเป็นจริงfor him he said what the truth they told is not the truth okay or because of people are ashamed and therefore they don't like to talk aboutหรือว่าถามต่อว่าเขารู้สึกละอายที่จะไม่พูดอันนั้นในด้านประชาชนจะให้ข้อมูลจริงซึ่งมีเท็จซึ่งมีfor in his field he said like people will tell truth 50% okay why อาจจะเกรงกลัวต่ออิทธิพลในอาจจะละอาย because fear of some powerful groups and also revenge fear yes and another one is agree with you that maybe they feel ashamed but it's interesting I would like to hear your opinion is it easier for a culprit so to speak to a police officer and only 1 or 2 or 3 police officers interviewing you or in a truth commission where there are 500 people in the room the willing to talk are they more willing to talk when they are just with some suppression police officers or crime officers or if there is a big publicอาจารย์เขาอยากรู้มาว่าเอาข้อจริงถ้าคนเราอยากจะพูดเนี่ยถ้าพูดในกลุ่มที่เฉพาะต่อหน้าตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตำรวจที่สืบสวนสอบสวนน่ะไม่กี่คนกับการพูดต่อหน้าแบบคนสาธารณะที่เป็นจำนวนมากๆเขาอยากจะพูดแบบไหนมากกว่าthe answer is whoever has done something violently ผู้ได้รับผลกระทบไม่ the actor right you mean the perpetrator ก็คือผู้กระทำ on our side ผู้กระทำความรุนแรงไม่ว่าจะฝั่งไหนคำตอบคำถามว่าใครคือหมายว่าคนที่กระทำความรุนแรงไม่ว่าจะฝั่งไหนเนาะในมุมมองของคนทำงานด้านนี้แมนมองว่าถ้าเขาจะต้องพูดความจริงอ่ะพูดความจริงต่อหน้าตำรวจที่เกี่ยวข้องตำรวจสืบสวนสอบสวนเนี่ยกับพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนมากเนี่ยคิดว่าจากประสบการณ์เขาน่าจะพูดกับใครมากกว่าอันนี้เป็นความอยากความขอข้อมูลคือขอความรู้เฉยๆพูดต่อหน้าผู้คนมากกว่าเพราะว่าถ้าให้ข้อ
ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทหารจะเป็นอีกข้อมูล เวลาเขาให้ข้อมูลใช่ไหมมีการในการ อันนี้ น่าจะอีกเดือนข้อที่จริง โอเคแต่ต้องเกี่ยวข้องถ้าพูดต่อหน้าทุกคนต้องคือมันจะมีผู้นำศาสนาคนที่เขาเชื่อใจอยู่ด้วยเขาจะพูดความจริงโอเค from his experience he found that they're willing to talk in the public rather than with just a small police officer because and they talk something differently and in the public the condition is that the good condition for them is that there should be like reliable persons people for them for example the religious leader or someone that can Okay, yeah. Okay, so then let's move to the next one. This can happen, the trauma work, anytime when people need it. So you don't have to wait till there is a settlement, because people who are affected from becoming victims from whatever side, they have to engage with this painful burden. And here a big issue is, how is this trauma work be done? Can one do it together between the victims on both sides, or has it to be separate? And is it more an individual or a collective experience? ทีนี้ขยับมาที่งานแบบที่4ก็คืองานเยียวยาเนาะ trauma work งานเยียวยาในงานเยียวยาเนี่ยมันจะไม่มีเป็นสเต็ปว่าจะต้องเริ่มอันนี้ก่อนแล้วทำอันนี้แต่อันนี้ก็คือจังหวะเวลาของการทำก็คือทำเมื่อมีคนต้องการที่อยากให้ทำจริงๆไม่ต้องว่ารอขั้นตอนที่1 2 3 4 5รอให้เกิดอะไรขึ้นก่อนหมายถึงว่าถ้ามันมีความต้องการแสดงออกมาว่าต้องการการเยียวยาแล้วเนี่ยอันนี้ต้องทำแต่ส่วนว่าจะทำแบบไหนเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาเป็นหลายกรณีเช่นจะทำรวมคำว่ารวมคือทั้งผู้เป็นเหยื่อและก็ผู้ถูกกระทำนะทำร่วมกันเหรอหรือว่าจะเป็นแบบรายบุคคลหรือว่ารายกลุ่มคืออันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องเป็นพิจารณาเป็นกรณีไปด้วย Yeah, I would like to bring in 2 examples here for this trauma work. In Nepal and in Sri Lanka, civil society organizations have brought together victims from both sides. So in Nepal, they brought together victims on the side of the resistance fighters, as well as victims from the side of the government forces. So Marxists from the resistance fighters and soldiers from the Nepal government side. And the same they did in Sri Lanka with the LTTE, Liberation Terrorists of Tamil Eelam, and the government forces. And the way how they started with that is very interesting. They only brought together people who were maimed on both sides, who had lost an arm or a leg or were blind. So they had physical traumas and they had to cope with that, and that worked quite well. But the very moment they had people who were not named, it became difficult. ทีนี้อาจารย์เขาก็ยกตัวอย่างกรณีจาก2ประเทศเข้ามาให้ได้เห็นว่างานของงานเยียวยาทำยังไงก็คือยกกรณีของประเทศเนปาลแล้วก็ประเทศศรีลังกา2ประเทศนี้ใช้วิธีนำเหยื่อจากทั้ง2ฝ่ายมาอยู่รวมกันในเยียวยาร่วมกันอย่างเช่นถ้าในกรณีของเนปาลก็คือเป็นกลุ่มฝั่งหนึ่งเป็นอยู่กลุ่มที่เป็นกลุ่มต่อต้านใช่ไหมกลุ่มมาร์กซิสต์อี
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่เป็นกำลังทางรัฐอะค่ะแต่ว่าสองกลุ่มนี้มาเยียวยาด้วยกันหรือกรณีศรีลังกาคำว่าสองฝั่งฝั่งไหนบ้างก็คือฝั่งกลุ่มขบวนการ LTTE กับกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมาร่วมกันแต่ในการทำเยียวยาเหยื่อจากสองฝั่งเนี่ยร่วมกันก็ทำยังไงเขาบอกประเด็นสำคัญตรงนี้ค่ะเขาเลือกเลยเนี่ยเขาเลือกคนที่พิการแบบเห็นได้ชัดเลยอะพิการทางร่างกายเห็นได้ชัดแต่ว่าขาขาดแขนขาดตาบอดอย่างเงี้ยทั้งสองฝั่งเนี่ยมาทำกันแล้วก็เวิร์กมากเขาบอกอย่างเงี้ยคือเวิร์กมากมีการปรับได้ดีแต่ถ้าเปลี่ยนไปเป็นเยียวยาคนที่ไม่พิการคนจะอีกอย่างนึงนะแต่ว่าที่เวิร์กนี่ก็คือคนที่พิการแบบเห็นได้ชัดว่ามีบาดแผลทางร่างกาย Have you ever heard of activities where people from both sides in the Deep South shared with each other their traumatic experiences? No matter many people or not. Yeah, independent from that. Have you ever heard of what I have heard only is that they have done it separately, but not together. But I wonder maybe you have more information because I know that some women groups were very active with trauma work, also with respect to young children affected on both sides, using their fathers or mothers. อาจารย์ชวนคุยชวนถามว่าพวกเราเคยมีประสบการณ์หรือเคยได้ยินไหมว่าใน3จังหวัดเนี่ยมีงานเยียวยาในลักษณะที่เอาคนสองฝั่งเนี่ยมารวมกันอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องพิการไม่พิการแล้วนะแต่หมายถึงว่ามีไหมเพราะว่าจากประสบการณ์อาจารย์บอกว่าเคยได้ยินที่ผู้หญิงอาจจะเอาลูกเหยื่อผู้ได้รับผลกระทบมาคุยกันประมาณนี้แต่ว่าพวกเรามีเจอลักษณะเป็นบ้างไหมที่เคยได้ยินก็ได้ว่ามีการทำกับตัวกันแต่ว่าที่อาจารย์เคยเจอมีทำแยกอะไรเงี้ยมีทำแยกหรือว่าทำกับกลุ่มเองอะไรอย่างเงี้ยแยกเคยได้ยินแต่ทำรวมกันไม่เคย Never heard about sharing but separate yes Could you imagine that this could ever happen in the Deep South or never? คิดว่าจะสามารถทำได้ไหมแต่ว่าต้องใช้เวลา It is possible but it is still needs time Too early. So when ที่ผมทำวิญญาณทั้งหมดเรื่องการเยียวยาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวที่สิบตอนไหนตอนไหนเนี่ยนะที่จะ ถ้า ทำ เกิดจะทำโอเคเนี่ยนะผมก็จะเปลี่ยนกัน No idea yet but this is he is interested to have the thesis on this kind of trauma work he interested in trauma work in the deep south Yeah. ในกรณีที่พอมาอยู่ด้วยกัน คิดว่าจะยังไง ผมไม่เคยแต่ถ้ามุมของลูกเนี่ยคือในกลุ่มภาคสังคมที่ผมจัดการที่ก็มีกลุ่มของทำงานด้านไฟฟ้าแต่ก็เด็กไฟฟ้านี่คือลูกของคนที่ถูกไม่สามารถก็คือว่าเด็กเนี่ยคือในสังคมนี้เขามองว่าพ่อเขาเป็นก็คือคนใต้เขาก็ต่างกับเจ้าหน้าที่แต่ลูกก็ไปอยู่พื้นที่นี้ก็เด็กก็จะมีอาการพวกนี้ออกมาแต่ว่าแยกใช่ไหมอันนี้แล้วก็แยกไม่ได้โบกับคือแยกเด็กเลยเขาดูแลเราไปรับเอามันเลี้ยงอยู่ในบอกว่าประจำอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านเพราะว่าเด็กอยู่บ้านไม่ได้เด็กตลอดThey were only about the separate work and especially the children of the children the way one NGO group
brought up the children in the dormitory, and they have to deal with the daily trauma, physical trauma, or psychological trauma of the children. That's what will be. And for you, man, มันเป็นไปได้ไหมงานนี้ถ้าจะทำแบบรวมใน3 จังหวัดแบบรวมเพราะว่าตอนนี้ใน3 จังหวัดนโยบายมี2 นโยบายในนโยบายของ2มาต่อเยียวยาในใช้เงินเยียวยาผู้ได้รับและผมเดือดร้อนก็ถึงแล้วก็นโยบายของแม่ทัพภาค4คือของอาหารเยียวยาในการให้ที่อยู่ที่พักอาศัยแต่เป็นพวกขอให้งานด้วยที่ว่าให้ที่พักอาศัยให้งานทำต่อกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่คิดจะปรับตัวมาเปลี่ยนอยู่ร่วมกับโรงงานโดยการล้างหมายจับของใหญ่ๆนั่นเองแต่ว่าไม่ได้มีประเด็นว่าทำร่วมกันที่ได้จากการทำใช้กฎหมายเป็นข้อaccording to the policies now the trauma work from the government there are two ways one is pay some money compensation to the victim and another one is about the people from the resistance movement they will cleanse all คืออะไรนะหมายถึงว่ากลับมาล้างแบบนี้อ่ะแต่ว่าเขาต้องกลับมาใช่ไหมแต่อยู่ในตัวเองที่ขาดกลับตัวกลับใจanother one is the policy from the military bring them back home but in the way the military their name will be out of the blacklist but they have to be controlled by the military. Would you say that that is also an element of trauma work if you accept someone back in the community after his engagement in the resistance movement? ทีนี้อันนี้ถามกลับเราไปบอกกันว่างานทอม่าในมุมของรัฐมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าในมุมมองของเรายอมรับได้ไหมว่าอันนี้เป็นงานแบบเยียวยาคือด้วยวิธีการเอาคนกลับบ้านคนที่เคยทำกลับบ้านสำหรับเรามองว่าเป็นงานเยียวยาไหม You would say that's not real trauma work. That might allow him to have an easier life afterwards, but the trauma might still be there. เพราะว่าจากตอนนั้นมีคนที่ว่าเข้าโครงการพาคนกลับบ้านแล้วก็พอเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อยพอกลับออกมาให้อยู่ใช้ชีวิตประจำวันกลับไปก่อเหตุซ้ำอีกครั้งนึงอันนี้คือที่จับได้He said no because from the experience is that when he's back home later he did it again so from the government มีข้อมูลso for อันนี้เฉพาะแมนใช่ไหมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ครับทั้งหมดทั้งหน่วยทหารด้วยก็รู้สึกว่าไม่เจอคือจะรู้มีข้อมูลอยู่รู้ว่าเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่เห็นว่ามันเป็นการเยียวยาครับในส่วนว่าในส่วนของปฏิบัติการโอเคthis opinion is not from him but from the officer who is in the area because what they found is not successful and the result is like this so that's why the staff in the operation area operational level but the government was super proud of the whole thing, particularly the former Army Commander 4
You liked it so much, no? Okay. Maybe so much enough. Number 5. Have you ever heard or read about this element? Because it's not that often mentioned in this context. Memorialization, meaning you make the memory visible for a long time. In the past, all countries around the world liked to memorialize the heroes of war. And the more people you killed, the higher the podest on which these commanders with their horses were put to demonstrate, oh, this is a nice memory. Now, worldwide, this has a little bit changed, and memorialization is more done with respect to it should not happen again, and not like, let's kill as many as possible. So, therefore, it now also belongs into this category. And I know that in the South there are 2 initiatives for peace museums underway. I don't know if there is any idea underway for a monument, but maybe you know more about it. Anyhow, I would like to learn what you think about this concept of memorialization. Instead of memorializing the Great War and the heroes who died for the nation, but more the memorialization of the suffering, of the traumas, and make people aware we should not do it again. What do you think? And do you have any examples in mind which could be used for the Deep South? แปลก่อนนะก็คือแนวคิดที่ 5 ก็เป็นแนวคิดเรื่องของการทำให้เรื่องนี้มันมีแบบอนุสรณ์สถานะคือการทำให้ประเด็นหรือบทเรียนของสงครามความรุนแรงออกมาเป็นรูปธรรมอย่างเช่นรูปธรรมอย่างเช่นอนุสรณ์สถานอนุสาวรีย์ต่างๆทีนี้พัฒนาการของความคิดต่อเรื่องนี้ในอดีตหรือแม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวบางอย่างทำให้เราเห็นว่าแต่ก่อนเขาคิดว่าถ้าใครตายจากสงครามต้องสร้างอนุสาวรีย์ให้ใช่ไหมหรือใครไปชนะสงครามแล้วก็มีขี่ม้าใช่ไหมถ้าไปเมืองนอกก็จะมีขี่ม้าแล้วนั่งบนหลังม้าแล้วก็เราก็จะแบบมองเขาอย่างเชิดชูว่าเขาคนที่ไปทำสงครามมาหรือว่าไปตายจากสงครามแต่ว่าต่อมาปัจจุบันเนี่ยเริ่มมาในยุคหลังๆเนี่ยเริ่มจะไม่สร้างอนุสาวรีย์ด้วยความคิดแบบนั้นแล้วแต่ว่าจะสร้างความทรงจำที่มีต่อคนที่ได้รับผลกระทบมากกว่าเช่นสร้างอนุสาวรีย์ให้คนคิดว่าเราจะไม่ให้เกิดสงครามได้อีกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นอาจจะมีเรื่องให้ญี่ปุ่นอันนี้เสิร์ชเองเนาะจากในนั้นที่ญี่ปุ่นก็มีเหมือนนกกระดาษนะที่บอกว่าให้เป็นสัญลักษณ์ว่าผลเสียของสงครามอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มาที่คำถามของอาจารย์เลยถามว่าพอได้รู้แนวคิดนี้มีประเด็นจะเสนอกับกรณี3จังหวัดอะไรไหมว่ามันน่าจะเป็นอะไรหรือว่ามีข้อคิดเห็นต่อเรื่องนี้ต่อประเด็นใน3จังหวัดได้บ้างเราไหมว่าด้วยเรื่องการเรื่องเนี่ย memorialization คือการทำให้มีความทรงจำที่มันอาจจะเป็นรูปธรรมมันต้องคุยกันนะครับคิดว่าการทำอะไรสักอย่างเราต้องได้รับการยอมรับจากฝ่ายไม่เราเบื้องต้นคือคิดว่าควรจะมีไหมเรื่องความทรงจำควรจะมีแต่ว่าบริบท3จังหวัดมันมีเรื่องที่ต้องยุ่งยากพอสมควรเช่นความเป็นจารีตของความเป็นสังคมมุสลิมพอเวลาสร้างสถานสักอย่างมันจะเป็นซิมโบลิกที่ทำให้ฝ่ายหนึ่งที่จะมองว่าไอ้ที่มันจะไปเป็นสิ่งที่บูชาหรือเปล่าจะมองเป็นเรื่องเป็นประเด็นแบบนี้อันนี้ต้องตรวจไปก่อนเพราะว่าคือมันจะเป็นประเด็นง่ายมากและเดี๋ยว2เนี่ยไอ้อนุสรณ์สถานที่สร้างฝั่งรัฐจะยอมรับไหมสมมติจะสร้างสำหรับคนที่เสียชี
ว่าแม้แต่นักศึกษาหรือว่า NGO ที่จัดงานว่าจะทำอะไรที่มันจะไปสะกิดต่อเพื่อเป็นการรำลึกถึงการไปก็จะถูกใส่ได้เพราะว่าพยายามที่จะรื้อฟื้นความปวดความอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันประเด็นที่ยังเซนซิทีฟอยู่แต่จริงๆเพราะว่าความรุนแรงความขัดแย้งเยอะอยู่แต่ว่ามันควรมีแหละแต่ผมคิดว่ามันต้องคุยกันอีกหลายอย่างเดี๋ยวพี่จะแปลแต่ว่าเราเดี๋ยวกลับมาที่แม่เพราะแม่ก็มีกันใช่ไหมโอเค for him is a good concept and it should apply in Southern Thailand too but there are several sensitive issues starting with the way of Malay Muslim culture. I mean, because monument is something that is not accept in the way of life, their way of life. And also another thing is that how can we agree on what should be the something like monument? For example, from Bai incident, there are quite controversial idea among conflicting actors, something like that. So it's good, but no idea yet how to do this. And what the important step is that there should be the discussion among involved stakeholders. มันเคยมีที่ทางฝ่ายราชการเอาปืนใหญ่จำลองมาตั้งไว้ที่พิเศษแล้วก็ถูกระเบิดพอถูกระเบิดเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าชาวบ้านแบบคือให้ออกมาต่อต้านหรือบรรดาคนที่ระเบิดเหมือนกับว่าโอเคถูกแล้วต้องไม่มีเหมือนกันแต่อันเนี้ยที่ผมก็ไม่เข้าใจเนี่ยชาวบ้านสนับสนุนเรื่องการใช้ความรุนแรงตรงนี้เพราะมันเป็นเรื่องของการมาสร้างซิมโบลิกที่ชาวบ้านไม่เอาจำลองเรื่องของคุณใหญ่ต่างๆมันเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ยังตรงนี้ก็ยังไม่เคลียร์เป็นเรื่องเล่า Or another case is the canon, the stolen one. Yes, and Or the real one. And the bomb to the canon and at Crusade also. And for him is like yes, it happened like this because it's not clear yet what's going on with the past too. So the reaction from the community is also strange for him that no one talk about it, or it seems like everyone agree that there should be the bomb to Okay. I once had a discussion with Kaisong, Governor Kaisong, and the discussion was about memorialization. And I said to him, what about if the Thai state would provide the money to build a museum which celebrates the history of Pattani, including the famous queens in the past, and all kind of elements which would be a symbol for the kingdom of Pattani over several hundred years. And then Kaisong said to me, no, that's a very bad idea, because then the Malay Muslims will start celebrating the past, and we should not encourage them to be too proud of the past. They should better forget about it. อาจารย์เล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเคยไปคุยกับผู้ว่าปัตตานีคุณไกรสอนใช่ไหมว่ามันจะโอเคไหมเราจะสร้างพิพิธภัณฑ์ที่มันแสดงถึงความรุ่งเรืองอะไรของอาณาจักรปัตตานีอย่างเงี้ยทีนี้คุณไกรสอนเขาบอกว่าไม่ได้มันเป็นไอเดียที่จะเป็นปัญหาเลยแหละเพราะว่าสิ่งที่เขาอยากให้เป็นคือเขาไม่อยากให้เฉลิมฉลองสิ่งความรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นในอดีต
อยากให้ลืมมันนั้นไปมากกว่าอะไรเงี้ยอยากให้แบบดูที่ปัจจุบันมากกว่าคือถ้าพูดถึงอดีตอันรุ่งเรืองในอดีตมันจะเป็นปัญหาอะไรเงี้ยแม่ได้เราไม่สอน เรื่องนี้สำหรับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจถ้าเสียชีวิตเราจะทำไว้อยู่แล้วทั้งสองสถานคือมีสลักรายชื่อเพื่อสรรเสริญและระลึกความให้ประมาณอันนี้ในมุมมองของเจ้าหน้าที่แต่ถ้าในประชาชนทั่วไปหรือว่าไม่ควรมีเป็นอย่างยิ่งเพราะมันจะตอกย้ำมันจะระลึกถึงต้องแก้แค้นต้องคือเป็นสิ่งบอกเหตุว่าต้องก่อความรุนแรงอะไรประมาณเพราะฉะนั้นไม่ควรสร้าง So for him actually normally if there are police and military officers that they are also like the memorial events as it's normal to do this but for the people or in the community or something like that there should not be any kind of movement or the symbol of this because otherwise it emphasize the revenge or it can for him is like the feeling of revenge will can create another violence in the future. Because it will trigger revenge, because it memorizes something, but what if the memorizing comes from the perpetrator? Okay. แล้ว I will give you and anyhow I would like to speak about some examples. And I start with Germany because I'm very familiar with that. And we had in Germany a very heavy debate how to memorize the time of Adolf Hitler of 12 years or 13 years of rule by an authoritarian leader who was responsible with his leadership for killing 6 million Jews. And there was a long debate about what can Germany do about one of the most horrific things which happened in the history of mankind. And then, after 10 years of discussion and a lot of debate, it was decided that there should be a monument in the center of Berlin, next to the most important symbol in Berlin, which is the Brandenburg Gate. And that should look like a Jewish cemetery with many stones. And that was built, and it's now standing there a long time. Many people have visited that, and it's still creating a lot of discussion. And many people who come from outside, they are shocked. They said, how is it possible that in the center of Germany you put a monument which is a symbol for the biggest shame in the history of these people. And the justification for that is, this is the best way to demonstrate that this should never happen again. So it is in a way a counter-argument to you when you say one should not remember that, because the argument here is, I understand you, but it's different if the remembering comes from the perpetrator. You understand?
memory comes from the perpetrator. The perpetrator says, I feel so guilty because I did this, and therefore I created this cemetery to remind the world. And there was a British historian who wrote a very nice book about German history. He was the director of the British Museum, very smart guy, and he said that was the best thing Germany could have ever done to demonstrate how shameful they are, but at the same time how honest they are to stand for that. Because he said nobody in any other country would have the courage to put a symbol of the biggest shame of the history of the people in the center of the main capital. ทีนี้จริงๆสิ่งที่อาจารย์พูดเป็นการตอบคำถามหรือแลกเปลี่ยนกับแมนด้วยเนาะคือในขณะที่แมนบอกว่าไม่อยากให้สร้างใช่ปะเพราะไม่งั้นมันจะเป็นการตอกย้ำเรื่องในความรุนแรงแล้วก็จะทำให้เกิดความแก้แค้นแต่ในกรณีของเยอรมันเนี่ยคิดอีกแบบหนึ่งทีนี้ไม่รู้ใครเคยเห็นรูปที่มันเป็นคล้ายๆสุสานนะที่อยู่ใกล้ๆอยู่ในเบอร์ลินอ่ะมันเป็นสุสานคือไม่เป็นไรค่อยไปดูรูปกันอะไรเงี้ยก็คือว่าในวิธีคิดของเยอรมันเนี่ยเขาก็ถกเถียงกันเป็น10 ปีเลยนะถกเถียงกันหนักมากว่าจะทำยังไงเพื่อให้เราระลึกถึงช่วงเวลาของช่วงที่ฮิตเลอร์ปกครองประเทศเป็น10 ปีอ่ะเราจะแสดงถึงหรือระลึกถึงหรือแสดงออกถึงเรื่องนี้ยังไงมันก็เป็นโจทย์ที่เขาคิดกันเป็น10 ปีเลยเนี่ยแล้วสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นว่าเขาจะสร้างสุสานคือต้องบอกว่าอย่างฮิตเลอร์เนี่ยออกคำสั่งให้ฆ่าคนยิงเป็นแบบล้านคนเลยใช่ปะเป็นล้านคนอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาตัดสินใจที่จะสร้างอนุสาวรีย์ที่เป็นรูปทรงศพอะค่ะเหมือนโลงศพเนี่ยเป็นหลายร้อยอันเลยเนี่ยคล้ายๆเสมือนหนึ่งว่าอันนี้เป็นสุสานของคนยิวแต่ไม่ได้มีคนยิวไปอย่างนั้นจริงๆนะแต่หมายถึงว่าสิ่งก่อสร้างมันเป็นรูปทรงเป็นบริเวณที่คล้ายๆกับสุสานคล้ายๆอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้นนะแล้วสถานที่สร้างก็คือสร้างใกล้ This is near the Reichstag also. I mean, Reichstag. ก็คือเขาสร้างใกล้กับแบบบริเวณที่เป็นศูนย์กลางของเบอร์ลินเลยอะที่เวลาจะเฉลิมฉลองปีใหม่เขาดาวอะไรพวกนี้ที่มีบานกันในหัวเกตตรงนั้นเป็นจุดไฮไลท์ของเบอร์ลินเลยอะแล้วก็มีรัฐบาลเบอร์ลินอยู่รัฐบาลเดียวกันกับปลายตรงนั้นด้วยอันเนี้ยสร้างใกล้กันเลยทีนี้พอสร้างเสร็จเนี่ยก็จะมีการดิสคัสต่อเนื่องมีการถกเถียงต่อเนื่องว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะดีหรออะไรอย่างเงี้ยทำแบบให้คนตอกย้ำแบบเนี้ยแต่ว่ามีคนก็พูดกันว่านี่ไงจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างการระลึกถึงสงครามหรือความรุนแรงที่เราไม่อยากให้เกิดเพราะว่ามันเป็นการเตือนว่าไม่ควรให้เกิดแบบนี้เองนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจารย์โรเบิร์ตตอบคำถามแทนด้วยว่านี่ไงคือการที่เราคนที่สร้างเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้กระทำอะค่ะเฮนิเทเตอร์เมื่อกี้อาจารย์พูดคำนี้ก็คือผู้กระทำในกรณีนี้เยอรมันในหลังฮิตเลอร์เป็นต้นมาเนี่ยก็ถือเป็นเยอรมันที่เป็นประเทศเดียวกับฮิตเลอร์ถูกปะเขาก็เป็นผู้กระทำทีนี้ผู้กระทำเนี่ยก็เป็นคนเริ่มต้นสร้างอนุสาวรีย์ด้วยตัวเองแล้วอาจารย์ก็อ้างถึงคนทำงานด้านพิพิธภัณฑ์คนหนึ่งที่อังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเขาพูดถึงสิ่งที่เยอรมันทำอันนี้ว่ามันเป็นการคือสำหรับเขามองเนี่ยคนที่สร้างอนุสาวรีย์เขามองว่าเป็นการแสดงออกที่ดีที่สุดถึงความรู้สึกละอายแล้วก็ละอายแบบจริงใจแล้วก็กล้าหาญเพราะโดยปกติที่ผ่านมาถ้าเรามองดูสิ่งก่อสร้างที่แสดงออกการเป็นระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆมันไม่มีการแสดงออกที่ทำให้เรารู้สึกเลยว่าเขาแบบรู้สึกละอายรู้สึกอาเชนแต่มันมีแต่บอกว่าเป็นฮีโร่เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแต่อันนี้เป็นแบบนี้อันนี้อาจารย์ก็เลยตอบคำถามมันเขาเรียกอะไรแลกเปลี่ยนในอีกมุมมองหนึ่งว่าเอาเข้าจริงมุมมองเยอรมันเนี่ยคือเขาอยากให้สร้างแต่สร้างโดยเฉพาะสร้างจากมุมมองของคนที่เป็นผู้กระทำความผิดด้วยว่าการแสดงออก
ว่าอย่าให้เกิดขึ้นแบบนี้นะทำแล้วรู้สึกแบบพลาดไปแล้วที่ทำรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำ เดี๋ยวมีประเด็นจะถามพอคุยเรื่องนี้แต่รู้ว่าการเอาคนผิดที่ในยุคของการฆ่าล้างของพันธุ์เนี่ยมันมีนายทหารที่สั่งการและทหารที่หลายหน่วยที่เกี่ยวข้องหลังสงครามเขาตามคนที่จะทำนี้มารับโทษที่ไหนแต่ถ้าที่หลังจากสงครามเขาก็หนีไปประเทศที่การไล่ล่าจนบทไม่ไว้ไหนต้องเหนือจากเรื่องของวันชนที่อยากรู้เป็นความรู้ด้วย He would like to know the way I mean after Hitler regime there is also the officer of him that still alive and maybe the officer from Hitler the soldiers or the core team or working team from the Hitler yes or they ตายแล้ว because he มันมีรายงานว่ามีคนหนีแล้วหลังจากสงครามมีการว่าสืบสาวไปค้นหาแต่ว่าโทษหรือว่าในหนังแต่งคนเดิมอันนี้จากในหนังใช่ไหม I think his question is from some movies because it's some movie that is like there are some officer alive and fled away to other countries and แล้วก็มีหน่วยสายลับมอสซาดของอิสราเอลส่งสายลับไปได้ล่าแล้วก็เอาตัวมาให้ศาลเยอรมันโทษเนี่ยso แล้วนั่นหลังจากสงครามแต่อิสราเอลยังไม่หยุดในการค้นหาคนที่กระทำการกับพวกเขาอันนี้จากหนังเหรอไม่ได้จ่ายจากหนังหรือเปล่าแต่ว่าดูหนังมันเป็นนั้นเนี่ยแต่มันเป็นเรื่องแต่งเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง I think okay and from the movie it's like officers from Israel try to find out where these arrived This is about the arrest of Eichmann. Eichmann was the master plan for the execution of 6 million Jews, and he fled to Argentina. And the Secret Service of Israel, they found out, and they captured him, and they transported him to Israel, and he was put into a court process, and at the end he was executed in Israel, and that was happening with support of Germany. And there are many movies and stories, because the Americans and the British like these stories where the leftovers of the Nazis still trying to conquer the world. But this is more for entertainment purposes. The real people who supported the Nazi regime, most of them, maybe there are still 100 alive, but they are over 90 or 100 now. It's not that many. But I also would like to mention another aspect which might play a role in this respect and might be the reason why you are very cautious with this memorialization, and that is that the Asian culture and the European culture might be different. I would like to mention we spoke before the lunch break about this problem between Korea, China, and Japan. And maybe you have read that the Koreans really provoked the Japanese by putting a memorial
of a woman who was a so-called comfort woman in front of the Japanese embassy in Seoul, capital of South Korea. I don't know if you know what the comfort women are. The comfort women were women primarily forced from the Philippines and from other Southeast Asian countries, a few also from Thailand, were forced as prostitutes for the Japanese soldiers. And it also has a link to Thailand, because when this train and the track was built from Bangkok to Yangon, which was never finished, the first train which was on that track was a prostitute train with forced girls from the Philippines for Japanese soldiers. And because the Koreans, and also Korean women, I think it's about 80,000 Korean women who was forced in prostitution. And so they had there are some women who are still alive. They are also in their 90s now. And according to the picture of one of these women, they built this and put it in front of the Japanese embassy as a provocation. You have to apologize for that. And the Japanese apologized, small print. And next day they went to a shrine in Tokyo to celebrate the people who had ordered these women to force as prostitutes. And so the Koreans were still angry and said, you have to apologize. And the Japanese said, this is not our way. We are ashamed, we cannot apologize. We are different to the Germans or different to the Europeans. Sorry about the long story. ทีนี้เมื่อกี้ตัวอย่างเยอรมันแล้วใช่ไหมคราวนี้ตัวอย่างวิธีการแบบเอเชียบ้างเพราะว่าที่เราเห็นมันเป็นแบบตะวันตกแบบยุโรปใช่ไหมทีนี้ถ้าแบบเอเชียเนี่ยซึ่งมีวิธีคิดต่อการสร้างอะไรที่เป็นสัญลักษณ์การรำลึกถึงเนี่ยก็อีกแบบนึงเนี่ยกรณีของเกาหลีกับญี่ปุ่นมันจะมีเคสที่ว่าเขาเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าคอนฟอร์ตมูนั่นนะมีเมนก็คือมันจะมีกลุ่มในยุคสงครามอะค่ะก็จะมีกลุ่มผู้หญิงที่จะต้องถูกจัดหาจากทั้งแบบอย่างเหมือนเซาท์อีสต์เอเชียก็แบบฟิลิปปินส์ไทยแลนด์อะไรด้วยแล้วก็จะมีจากเกาหลีด้วยอย่างเงี้ยมาเพื่อไปปนเปื้อนเป็นโสเภณีให้กับดูแลทหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยมันมีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคสงครามแล้วก็มีถูกส่งไปถูกบังคับไปเป็นผู้หญิงบริการเนี่ยเป็นจำนวนเป็นพันคนเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสงครามทีนี้เมื่อสงครามจบลงแล้วมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีครั้งหนึ่งที่เกาหลีเนี่ยใช้วิธีไปเอารูปของหญิงบริการคนหนึ่งที่เป็นหญิงบริการเกาหลีไปวางหน้าสถานทูตญี่ปุ่นเพื่อจะเหมือนกับเพื่อแบบไปกระตุ้นว่าคุณจะต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ที่ไปบังคับขู่เข็นแบบผู้หญิงไม่ได้เต็มใจคือเห็นผู้หญิงเป็นท่าอารมณ์อะไรนองเนี้ยคือเกาหลียังติดค้างเรื่องนี้อยู่ก็เลยไปวางไว้ในสถานทูตเสร็จแล้วสิ่งที่ทำต่อมาก็คือญี่ปุ่นมีการขอโทษแต่ขอโทษด้วยระดับพันไม่มากก็คือขอโทษน้อยมากกับการขอโทษแต่ว่าพอขอโทษวันนั้นแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นกลับกลายไปเป็นวันที่เฉลิมฉลองและสรรเสริญกลุ่มคนที่เขาเหมือนกลุ่มคนที่ทหารกลุ่มนี้ที่ไปทำสงครามเนี่ยคือไปเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ของทหารแทนนะทีนี้เรื่องนี้ก็เลยถูกดิสคัสกับชาติอื่นๆว่าอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยการแสดงความละอายหรืออะไรมันแสดงออกไม่เหมือนคนเยอรมันนะที่แบบคนเยอรมันพอจะสร้างอะไรเพื่อรำลึกถึงสงครามความรุนแรงเนี่ยก็แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่ารู้สึกละอายเหมือนกันแต่ว่าของเขาไม่สามารถทำได้ที่จะให้มาแสดงออกกับช
because so that I understand. If you are in a different culture where the shame is so overwhelming that you cannot express it, then you have a different situation. ทีนี้เนี่ยที่ให้ตัวอย่างมาอย่างนั้นมาสองตัวอย่างเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าจริงๆถ้าคนเรามันมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันการรับมือกับความรู้สึกละอายมันก็แสดงออกแตกต่างกันในบางที่อาจจะแบบสามารถทำได้ง่ายที่จะบอกขอโทษเสียใจรู้สึกละอายกับเรื่องนี้แต่บางวัฒนธรรมมันไม่ใช่วัฒนธรรมที่บอกว่าต้องแสดงว่าเรารู้สึกแย่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay, the next point I would like to make here. So all these 5 models could either already be implemented at a time when the conflict is still on, or you wait till it's over. And I would like to learn from you what you think. What can be done while the conflict is not yet settled? Which of these instruments are adequate and which one should wait till one has found some kind of solution, either for the reform of the state and the society in the case of Southern Thailand. หลังจากเราเรียนรู้แบบอะไรนะแนวคิด5อย่างแล้วเนาะในการเรียกอะไรนะในการแบบว่าปรองดองแล้วก็เปลี่ยนผ่านในระยะเปลี่ยนผ่านระยะเปลี่ยนผ่านเนี้ยอาจารย์เลยมีคำถามอาจารย์ลองมีคำถามว่าไอแนวคิดทั้ง5อันเนี่ยคิดว่าพวกเราคิดว่าสามารถนำไปใช้อย่างเหมือนสถานการณ์เราเนี่ยมันยัง3 จังหวัดมันยังดำเนินอยู่ใช่ไหมที่แบบพูดมันยังไม่จบเลยมีอะไรที่มาสามารถนำมาใช้ในขณะที่สถานการณ์ความรุนแรงดำเนินอยู่ได้บ้างหรืออะไรหรือว่ามองว่าบางอย่างต้องเก็บไปใช้ตอนความรุนแรงสิ้นสุดลงแล้วคือมีความคิดเห็นต่อนะคิดยังไงต่อการนำมาใช้จริงบ้างว่ามันสามารถเอาไปใช้ทุกขั้นตอนไหนได้บ้าง So some of number 1 and some of number 2 are already happening now, no? Because the resistance fighters, they are put into the justice system, and the people who are suffering from the violence, they get some compensation. But what about the 3 others? Should one start already now or wait? And and also trauma work. Something is happening now, but no truth commission and no memorialization. Is that okay like this, or should one change that? ถ้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็จริงๆใน3 จังหวัดเราก็คุยกันแล้วนะว่าในเคสของ3 จังหวัดจริงๆอันที่1อันที่2เนี่ยก็มีการทำอยู่แล้วเนาะใช่ไหมคะรวมทั้งบางส่วนของงานที่เป็นงานเยียวยาพอมาด้วยที่ก็มีการทำแบบมีชดเชยอะไรนะมีเยียวยาชดเชยใช่ไหมคะมีแล้วแต่ว่าไอ้เนี่ยเหมือน Truth Commission คณะกรรมการสอบความจริงแล้วก็ไอ้เรื่องที่5เรื่องการสร้างอนุสรณ์สถานอะไรเราเนี้ยเนาะคิดว่ามันจะอยู่ยังไงในความคิดของเราเพราะว่า3 อันนี้มันเห็นแล้วมันอยู่อะไรยังไงเนาะใช่ไหมคิดเห็นยังไงของอีก2 อันเนี้ยว่ามันจะไปใส่ตรงไหนได้บ้างหรือใส่ไม่ได้ตรงไหนหรือเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความคิดเห็นเรามัน2 อันนี้ผมมองว่าเรื่องแบบนี้ต้องนั่งคือเรื่องทำแต่ทั้ง2เนี่ยชุดคอมมิชชั่นแล้วก็มันดูเรื่องไลฟ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าอะไรแต่ผมว่าคิดดูแล้วบางทีวัฒนธรรมของคนไทยเองเนี่ยมันไม่เคลียร์อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ถ้ามองแค่มองประวัติศาสตร์แรกไปมันมีความสูญเสียมากมายคือเป็นไม่อาจจะพูดถึงมันไม่ใช่สงครามแต่เป็นความสูญเสียของคนไทยที่ฆ่ากันเองตั้งแต่มา2 ท่านแต่มันก็มีพวกกรณีอย่างที่สมาคมเป็นการกระทำที่มันกระทบกันระหว่างประชาชนกับรัฐกับประชาชนกับประชาชนคือเรื่องราวแบบนี้มันไม่ได้
ทำแบบนี้มันทำไม่ได้ถ้ามันไม่เกิดการยอมรับอันแรกก่อนคือยอมรับความจริงกับประวัติศาสตร์แล้วก็ชำระประวัติศาสตร์ถึงจะมีเรื่องของการสร้างที่ส่วนสอบสถานสิ่งอย่างนี้คือมันต้องก้าวพ้นความขัดแย้งของมันแล้วแต่ผมคิดว่าคือแล้วจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มถ้าฝ่ายประชาชนหรือฝ่ายไหนก็ได้แต่ที่ไปเริ่มมันก็จะไปเหมือนกับว่าอยู่ที่แมนหมอมันแล้วก็จะไม่ไว้ใจเพราะว่าเป็นการไปทำเรื่องให้เกิดการแก้ไขอะไรเพราะฉะนั้นผมจากที่ฟังจากตำรวจว่าฝ่ายเยอรมันเนี่ยเขาเป็นคนทำให้คนยิวที่พวกเขาฆ่าก็เห็นตรงนั้นนะว่าถ้ารัฐฝ่ายเริ่มคิดว่ามันก็จะน่าจะสร้างความคิดกายอะไรต่างๆต่อสังคม เดี๋ยวพี่จะแปลนะของแมนเดี๋ยวพี่แปลต่อจากนี้นะคะ Okay, there are 2 points from him. The first one inspired by German case. For him, he said the state, the government should initiate the third one and the fifth one because it can reduce the consequence of problem after that. And the second point is that he thinks these two concepts is quite difficult to apply in Thailand as a national level because there are many violent incidents that are not clear up yet. So he's not quite sure that when if we apply this in southern Thailand, what happened again like in October incidents, because after the violence incidents happened and it's already in the past, no one would not like to talk about it, and it's still in our mind, but nothing came yet. ไม่ใช่คนเดียวกัน Okay, I translate directly. What Thais are not Germans. Can I add another point which belongs to that? You will all know there had been a reconciliation commission for 2 years under the leadership of Anand Kramya-Rajun and Chaivat Sata Anand. And that was criticized a lot, but I see it more positive. And they did something like the Truth Commission, maybe with too many people, I think. And they came up with one recommendation, which was immediately killed by Sabran Kaya. And that recommendation was the country or that region should become a bilingual region. And therefore it was killed. Do you think that was a mistake, that the ideas which were created by that reconciliation commission were not implemented? And before you can think about it, and I have to add something to that, because Chaivat Sata Anand, who was very committed to that, I met him in 2006 by chance. And I was at that time working and living in Sri Lanka. And he said to me, the Thai authorities have forbidden to publish that statement in Thailand. Can you help me and publish it in Sri Lanka? And I showed the report of the Reconciliation Commission to my colleagues in Sri Lanka, and they said, oh, this is such a weak proposal, we are not interested in that. And so I had to frustrate Chaivat and told him, sorry, your proposal is too weak for Sri Lanka.
But then the Sri Lanka case even ended worse than ever here. Okay, that's the whole story. Yeah. ทีนี้ก็ตอบคำถามนะเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเราจำได้เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มีคณะกรรมการสมานฉันท์ที่มีอาจารย์เชวัตสถานนันท์แล้วก็หัวหน้าทีมจะเป็นคุณอาณาปัญญาและทุนนะเดี๋ยวแต่จริงๆอันนี้เป็นเอกสารสำคัญเรื่องสากลมากแต่เกิดขึ้นนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรื่องที่เป็นแนวคิดแบบข้อ3คือคณะกรรมการแสวงหาความจริงก็เหมือนได้ทำแล้วถ้าเรามองอันนี้เนาะอันนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าข้อเสนอหลายๆอย่างเนี่ยถูกปิดไม่ให้เสนอเพราะเหมือนกับว่าถ้าเอาไปเผยแพร่แล้วก็แม้แต่เขียนพิมพ์อยู่ในรายงานเป็นภาษาไทยเรื่องบางเรื่องพูดไม่ได้เลยแม้กระทั่งเช่นขอให้สังคมนั้นเป็นสังคม2 ภาษาใช่ไหม2 ภาษาใช้2 ภาษาเนี่ยแค่แม้แต่เรื่องนี้ไม่ได้ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยโรเบิร์ตเนี่ยได้เจอกับเมื่อปี 2006 เมื่อ 12 ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยโรเบิร์ตยังไม่ได้มาทำงานกับเรื่อง3 จังหวัดตอนนั้นโรเบิร์ตทำงานเรื่องศิลปะทีนี้อาจารย์ชัยวัฒน์ก็เลยขอว่าเราเอาข้อเสนอประมาณนี้ไปลองเสนอกับเคสศรีลังกาอย่างเงี้ยได้ไหมเพราะว่าศรีลังกาจริงๆก็เราโฆษณาคล้ายๆกันทีมศรีลังกาพออ่านแล้วบอกว่าจริงๆมันเป็นข้อเสนอที่เบามากเราไม่เอาไปใช้แต่ในขณะที่นี่บอกเซนซิทีฟนะจำได้ไหมหรือว่าทางนี้บอกว่าไม่ให้เผยแพร่เป็นภาษาไทยเลยภาษาอะไรเงี้ยแต่ทางนู้นบอกว่าเบามากเนี่ยเราเห็นแล้วว่าหมายถึงว่าคือบริบทต่างกันก็ให้ผลต่างกันศรีลังกาที่เกี่ยวกับไหนในป่าโมงนี่อยากทราบเฉยจบแยกกับเราอีกก็คือกระเจิงหมายถึงว่ารัฐปราบสิ้นสุดฝ่ายราชการhe asked how about Sri Lanka case everything the state win totally or what happened? No, the situation in Sri Lanka was different because the LTTE, the resistance army, one can say, was still convinced they can defeat the state. And you cannot compare the LTTE with the BRN. Now, the LTTE was like this, the BRN is like this, sorry to say that. Therefore, the people who were close to the LTTE thought, no, we have to make a much better deal with the state than what is happening in Thailand, because in Thailand we only have a very weak resistance movement and a very strong state. So we cannot compare that, and therefore we don't want to disseminate it in that country. So I was anyhow only the interlocutor. It was not my idea, it was Chaivat's idea. Because he had hoped that could have a positive effect here. But that might also have been an illusion. ก็แปลก็คือจริงๆอาจารย์ก็ไม่ได้ตอบตรงไปตรงมาแล้วแต่เลยว่าเขาพูดว่าในเคสของศรีลังกาเนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันของกลุ่มติดอาวุธ LTTE ใช่ไหมซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่เป็นระบบใหญ่กว่า BRNE แต่ก็กลุ่มติดอาวุธเนี่ยเนื่องจากว่าเขาก็เป็นกลุ่มที่มีมานานแล้วก็มีความก็คิดว่ามีระบบมากๆเขาก็มั่นใจในตัวเองว่าเขาจะสามารถชนะฝ่ายรัฐได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงมันก็ไม่ชนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยขนาดว่ากลุ่มที่เขามีความมั่นใจแล้วอะมันก็ยังเป็นอะไรจะได้ยากในขณะที่เขามองเราว่าเราอะกลุ่ม BRN อะเป็นกลุ่มที่ต่อต้านรัฐแต่ว่าเป็นกลุ่มที่ดูไม่ค่อยมี power เท่าไหร่เมื่อเทียบกับรัฐไทยที่มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นเมื่อเขาถูกมองอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอาจารย์เวลาอาจารย์ชวัฒน์ไปขอว่าไปทับทิมตรงนั้นสิมันกลายเป็นว่าถูกมองอีกแบบนึงนะนั้นขนาดเขามองว่าเขามีอำนาจแล้วนะเขาก็ยังมองว่าไอ้สิ่งที่เรานั่นมันไม่เวิร์กแต่ว่าสุดท้ายผลของการสู้รบของเขาก็จบลงไม่ดีนะ Maybe one can say that at the end of the day, each country or each conflict has to find, or the people involved in the conflict, they have to find their own unique way of how to deal with the pains
painful past. Because there is no standard formula, you have to develop it very specifically what fits to that country. And therefore, I would like to invite you to a concluding practical exercise, and if you don't mind, I would involve you in this. So I have put here 4 categories which play an important role in dealing with the painful past. And I say, it might be that some of you say truth is very important if possible. Justice is also important, whatever the justice is, either restorative or retributive. Some of you might say, no, peace is the most important thing. We need peace. And some of you might think maybe forgiving perpetrators, being merciful to perpetrators is also an important aspect. And I would like to invite you to imagine that you have 10 points. And you can disseminate these 10 points on these 4 categories, what you think is most important. Yeah? So you could cut it into 4 and give 2.5 to each of them. Or you could say, peace is the most important thing, give 10 to peace, 0, 0, 0. Yeah? You understand? So I'd like you to think a little bit about it and then disseminate your 10 personal points on these 4 categories. Can you translate? โอเคทีนี้ตอนนี้อาจารย์กำลังให้แบบฝึกหัดแต่เป็นแบบฝึกหัดที่ไม่ยากไม่ต้องตกใจแต่ว่าคือที่เล่ามาทั้งหมดเราก็เล่าจากหลายๆเคสของแต่จากประเทศต่างๆเนี้ยก็ได้ข้อสรุปของอาจารย์บอกว่าเอาเข้าจริงแต่ละประเทศก็จะมีวิธีที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วอย่างเงี้ยในการที่จะรับมือกับอดีตที่มันเลวร้ายอดีตที่เจ็บปวดอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะแล้วก็เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็จะให้น้ำหนักของประเด็นในการจะจัดการเนี่ยไม่เหมือนกันบางประเทศอย่างเยอรมันคิดแบบนี้ใช่ไหมเกาหลีคิดแบบหนึ่งแต่ญี่ปุ่นคิดแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นแบบอย่างเงี้ยทีนี้ไอสิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดเราก็ได้ข้อสรุปมาว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆสังคมนั้นๆมันฟิตกับเรื่องอะไรคราวนี้มาที่เรื่อง3 จังหวัดอาจารย์ก็เลยอยากให้ทำแบบฝึกหัดนะคะว่าอาจารย์ยกประเด็นมา4 ประเด็นว่าไอ้4 ประเด็นเนี้ยถ้ามีคะแนนเราแต่ละคนมีคะแนน10 คะแนนเนี่ยเราจะให้น้ำหนักกับเรื่องไหนมาก่อนมาหลังต่อการประเด็นนะโจทย์คือในการดีลกับประวัติไม่ใช่ประวัติดีลกับอดีตที่เจ็บปวดของความรุนแรงความขัดแย้งร่วมกันเนี่ยแล้วก็จะนำไปถึงการฟื้นฟูความสัมพันธ์แล้วก็มีอนาคตร่วมกันได้อยู่ร่วมกันได้เนี่ยถ้าดูจาก4 อันนี้แล้วเนี่ยเราจะแรงกิ้งเราจะให้น้ำหนักกับเรื่องไหนเท่าไหร่จากคะแนน10หรืออาจารย์ยกตัวอย่างว่าถ้าบางคนมองว่าเฮ้ยเรื่องพีซเป็นเรื่องประเด็นสำคัญอันอื่นไม่สำคัญเลยจะให้10ที่พีซอย่างเดียวก็ได้อย่างอื่นก็สูงผลได้แต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักที่แตกต่างกันและให้ความสำคัญแต่ว่าน้ำหนักไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยก็เอาคะแนน10มาแยกกันเองมาแยกแล้วก็ไปใส่คะแนนเข้าใจไหมเดี๋ยวอะไรเชื่อเราพูดติดลืมเดี๋ยวนะอันแรกนะ truth คือความจริง justice คือความยุติธรรมแล้วก็ peace สันติภาพความสงบสุขใช่ไหมคะ forgiveness คือการให้อภัยค่ะการให้อภัยผู้กระทำอะไรนะการยกโทษการถ้าจะให้อดีตที่ผมคืออดีตที่เลวร้ายแล้วก็อนาคตที่อยู่ร่วมกันได้เนี่ยโจทย์อย่างเนี้ยเราจะให้ความสำคัญกับการต้องให้ความสำคัญแต่ว่ามันคะแนน10มันผ่าน4มันไม่ลงตัวใช่
ทีนี้ใครก็ไปให้คะแนนเลย Get ถ้า first ขอ clear แรง in your สิ head บ and ได้ then ผม you จะให้ write สิบ down. เลย He wants to divide it Yeah, as whatever เท่า you, กันอ่ะ whatever you would like, you just Just write say down. ทำเองจะจุดเปอร์เซ็นต์นิยมก็ได้ ก็คือมันต้องให้เท่ากัน2.5 2.5นี่สำหรับผมนะเนี่ยเต็ม10 เสร็จโอเค ก็แยกกัน แต่ถ้าขอคะแนนเพิ่มได้ก็อยากให้10ไปเลยคือทุกอย่าง ไม่แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีน้ำหนักให้น้ำหนักอะไรมากกว่าอะไรไหมเพราะว่ามันทุกอย่าง ไม่เท่ากันหมด โอเคว่าแล้วถ้าทำงานจริงอ่ะนึกถึงความเป็นจริงว่าทำงานจริงๆมันทำงาน2 อย่าง4 อย่างพร้อมกันไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องเริ่มมันต้องว่าอย่างไรอันนี้ไม่ไอเดียนะไม่ดี แต่ถ้าขอทำงานเดียวไม่ได้ Good. Thank you. Now the lady. ความจริงเมื่อวานของแล้วก็ตามด้วยแต่ความจริงเสร็จต้องมีการลงโทษตามกฎหมายต่อจากนั้นค่อยมาสงบสุขเรื่องสันติความสุข ก็ให้ไปผมว่าให้เท่ากันมันต้องทำให้เท่ากันหมดขายังได้ยังไม่ได้ เบรกก่อนนะฮะ Okay. Can you add it up? 7 Good. Thank you. It's interesting that truth is the most important aspect, no? And I have done this exercise 2 times before in this room, and I would like to share with you where the results stand. เขาเคยทำอาจารย์เคยทำแบบนี้2 ครั้งแล้วนะห้องนี้แหละแต่ว่าแบบน่าจะเป็นรุ่นพี่2 รุ่นอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูผล so how about those 2 class The order is slightly different, but the order and the priority is the same as here. So it seems to be a kind of local common understanding. We have to start with the truth. Very interesting. But otherwise, the categories are pretty close. No? because for me the most important thing for me start with truth and then maybe the consequence of truth can be like forgiveness for me and after that but when I put But here the next priority is justice. No? yes but it is hard to decide too because I think justice is also important Yeah. but it should, for me, there should be some process inside ourselves that to release something Yeah. within individual. That's why I put the truth and the forgiveness as my priority. But I'm still thinking of justice also, but how to put justice in priority too, because it's what is a key factor too. It's true, yeah. What I also want to underpin with that exercise is, in a way, what I said before, there is no perfect solution
which follows one pattern. You have to adapt it to the situation, and you have to have a good judgment between all these factors, because it's so complex what has happened over so many years of having a conflict and suffering in different ways from the conflict. อาจารย์ก็มองว่าเนี่ยที่ให้ทำกันเนี่ยจะทำให้เห็นเพื่อจะตอกย้ำว่าเวลาจะทำงานกับเรื่องการจัดการอดีตที่เจ็บปวดไปสู่การอยู่ร่วมกันได้ในอนาคตเนี่ยมันไม่มีบล็อกของวิธีทำอ่ะมันไม่ได้มีเป็นแพทเทิร์นอ่ะมันแล้วแต่เพราะว่าบริบทของแต่ละเคสมันก็ไม่เหมือนกันความเจ็บปวดการสะสมความเจ็บปวดความอดีตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีไม่เหมือนกันนะแต่ละที่อย่างเงี้ยมันก็เลยต้องขึ้นอยู่กับว่าอะไรจะควรจะเหมาะสมกับที่นั้นๆเลยเนี่ย ก็มาสนใจที่ของเรา Have you ever heard the name Leo Tolstoy? เคยได้ยินชื่อลีโอ ทอลสตอยไหม สงครามสันติภาพ Peace and War Have you? Okay. from this book Writer นักเขียน Yeah. Leo Tolstoy, he was one of the most famous Russian authors in the 19th century. I was very in Russia when I grew up, because in my family there were many people who were very close to Russia, and I liked the Russian culture, and I also learned Russian speaking. And Leo Tolstoy was one of the main activists of non-violence. That's why he's still famous. And he wrote one famous book, and this famous book starts with a sentence which became very famous in literature. Maybe have you heard of that? Maybe not. This sentence is: happy families have many things in common to be happy. Unhappy families all suffer in their own way. With that, he wants to say, when you go through a painful history, it's very, very specific. But people who are happy, they are very similar. And it's a fascinating observation on this gentleman. อาจารย์ถามว่ารู้จักลีโอ ทอลสตอยไหมใช่ไหมจริงๆอาจารย์เขาก็เป็นนักเขียนใช่ไหมคะหนังสือเรื่องสงครามและสันติภาพหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทีนี้แกเป็นนักเขียนชาวรัสเซียนะคะทีนี้โดยแบ็คกราวด์ของแกเองเนี่ยแกเป็นนักกิจกรรมทางสังคมที่รณรงค์เรื่องการไม่ใช้ความรุนแรงด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะแสดงออกจากงานแกก็ไม่อ่านกันเนาะทีนี้ในหนังสือเล่มที่เป็นเล่มที่ดังของแกเนี่ยเริ่มต้นประโยคด้วยการบอกว่าครอบครัวที่มีความสุขอะจะมีอะไรหลายอย่างที่เป็นจุดร่วมกันในขณะที่ครอบครัวที่ไม่มีความสุขอะเขาก็มีหนทางในแบบของเขาซึ่งสำหรับอาจารย์เนี่ยมองว่ามันเป็นประโยชน์ที่มันทำให้เราตื่นมากเลยในแง่ที่ว่าว่าในความเป็นจริงอะคนที่มีความสุขเขาก็มีอะไรที่แฮปปี้ร่วมกันมีอะไรเหมือนกันทุกวันแต่ว่าคนที่เขาไม่มีความสุขคนที่มีความทุกข์อะในความทุกข์ของเขาอะมันก็ไม่เหมือนกันคือมันก็มีความทุกข์ในแบบในหนทางของตัวเองอะเป็นของเขาเอง It's the first sentence in the book Anna Karenina. This is the name of the book, the title. Yeah, the title of this Anna Karenina, it was 5 times put into a movie, and this is the first sentence. It's so special. And I never forgot that. Because at the beginning I thought, no, it can't be like this. But I learned over time it's really true. Happy families share a lot in common, but unhappy, they are unhappy in their own way.
เนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่จากหนังสือเรื่องแอนนาอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเพราะว่า ไม่ใช่ทีนี้ประโยคเนี่ยเป็นประโยคแรกเลยไปดูเลยก็ได้แล้วอาจารย์บอกว่าประโยคเนี้ยตอนแรกไม่เข้าใจหรอกว่าแปลว่าอะไรคืออะไรหรอกมันเป็นประโยคธรรมดามากแต่ว่าคิดว่าทำงานไปเรื่อยๆเลยทำงานเรื่องความสัมพันธ์กับอันนี้ได้ทำนองนี้ด้วยก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่บอกความหมายลึกซึ้งมากและมีความหมายในตัวของมันเองลึก Do you have any unanswered questions or comments ค่ะก็อาจารย์ถามอยากว่าถ้า on มี this topic? หัวข้อช่วงบ่ายเนี่ยมีประเด็นอะไรที่ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้พูดยังไม่ถูกคลี่คลายและสงสัยบ้างหรือมีข้อคิดเห็นอะไรคือได้หรือมีอะไรไม่ได้เดินถามได้ ผมอยากรู้เคสของโคลัมเบีย โค Yeah. ลัมเบียมันมีในเรื่องของความอย่างไรมันมีเรื่องของยาเสพติดปาโบโล เอสโกบาที่เป็นอาชญายาเสพติดก็มีความขัดแย้งที่มันเกิดฆ่ากันจริงแล้วก็ผ่านมาแล้วยังไงในเมืองที่เคยรบกันเพราะปัญหายาเสพติดแก๊งค้ายามีระเบิดด้วยอะไรเงี้ย Let you know about the โคลัมเบีย Olympian Games. Yeah, I mentioned that because these are extraordinary different cases how to do reconciliation. The Colombian case is extraordinary because, as you might remember, when there was an agreement achieved through the mediation of Norway and Cuba, the majority of the people in Colombia were shocked that the FARC, resistance organization, got scot-free and was not punished. They even got automatically some of the leaders a ticket to enter the parliament, the next parliament of the state. And therefore, there was then an referendum in Colombia where the majority of people said we don't like this peace agreement because the resistance movement gets unnecessarily privileges which they don't deserve because they have treated the people of this country so badly. ทีนี้แบงอยากรู้เรื่องกรณีโคลัมเบียใช่ไหมที่ไม่ได้ถามเรื่องยาเสพติดต่อนะให้อาจารย์เขาอธิบายเพิ่มเติมทีนี้อาจารย์มองว่าเคสโคลัมเบียมีความพิเศษตรงที่มันจะมีกลุ่มผู้ขัดแย้งกับกลุ่มฟ้าใช่ไหม FARC ทีนี้มันความขัดแย้งมันยุติลงด้วยการทำสนธิสัญญาสันติภาพเกิดขึ้นแต่การทำสนธิสัญญาสันติภาพมันทำให้กลุ่มนี้ไม่ถูกลงโทษแถมยังได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าสู่สภาด้วยซึ่งอันนี้สร้างความไม่พอใจในประเทศอย่างมากแล้วประชามติกันประชามตินี้แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาไม่เห็นด้วยเลยกับทีสกรีนในอันนี้ที่อะไร ใช่เพราะเหตุผลก็คือกลุ่มคนที่มีการกระทำอะไรบางอย่างไม่ได้รับการลงโทษแล้วก็เป็นได้รับสิทธิพิเศษมากเกินไปด้วย That's that case. Now, the more shocking case are these three. Indonesia, Myanmar, Spain. You know why it's so shocking? When you ask them this particularly about the military suppression and the killing of many Chinese in Indonesia during this time of the military regime. Myanmar, military regime, and Spain, also the regime of the former dictator. If you ask them what kind of reconciliation in these three cases were done, none. It's the worst case. Nothing. So all the people, the killers in Indonesia, none of them was punished.
In Myanmar, from the military, none of them was punished. The same now with the Rohingyas. Spain, none of them was punished. So these are the three most horrible cases where they had not thought about what can we do to pacify with our own future. And therefore many people say these countries still have a burden which will one day come out, but yet not happen. ทีนี้จะเห็นว่าไอเคสหลักๆตั้งแต่โคลอมเบียมาจนอันที่จะอธิบายก็คือเคสของอินโดนีเซียพม่าและสเปนเนี่ยจะเป็นเคสที่ทำให้เห็นว่าเขาใช้ระบบการจัดแนวคิดพวกนี้หรือเปล่าเดี๋ยวโคลอมเบียอธิบายไปแล้วใช่ไหมว่ามันก็เหมือนมีการทำอะไรบางอย่างแต่ว่าผลออกมาแล้วประชาชนไม่รับแต่ที่แย่ไปกว่าเคสโคลอมเบียก็คือเคสของสามประเทศนี้ก็คืออินโดพม่าสเปนเพราะว่าเมื่อผ่านพ้นช่วงของความอดีตที่มันขัดแย้งกันแล้วก็จะนำไปสู่อนาคตเนี่ยเขากลับไม่ได้ใช้แนวคิดทั้ง5 อันนี้เลยไม่ทำอะไรเลยทั้งที่ควรจะทำเพราะอะไรคือกรณีอินโดเนี่ยมันมียุคที่ทหารนะแล้วก็มีการฆ่าคนจีนเยอะเนี่ยคนทำก็ไม่ถูกลงโทษกรณีพม่ายุคทหารที่มีฆ่าคนต่างชาติพันธุ์ใช่ไหมก็ไม่ถูกลงโทษหรือสเปนไม่ใช่ยุคทหารพอจะเป็นยุคเผด็จการกลุ่มนั้นหรือว่าการกระทำโดยเผด็จการเนี่ยก็ไม่มีใครถูกลงโทษก็คือสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกแก้ไขโดยแนวคิดที่คิดว่าน่าจะแก้ไขเลยใน5 อันนี้ซึ่งทำให้คนคาดการณ์กันว่าตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นก็จริงแต่มันจะเป็นความคุกรุ่นที่ในวันหนึ่งมันจะเลยระเบิดออกมาเพราะมันไม่ได้รับการแก้ไขแบบอย่างที่ควรจะเป็น If you are interested in learning more about it, there is one excellent, outstanding movie on this case. It's called The Art of Killing. Have you heard of that? The Art of Killing. And that was a film director from the United States and Denmark. He had the idea to do a documentary and a real movie with the killers who were proud of what they have done in the past. And they play themselves. It is, for me, it was one of the most shocking films I've ever seen in my life. They have no problems at all. You have also watched it. No, I just watched the trailer before. Is in one activity in Passau because it showed there once. I have no chance to do the whole film. It was on several times presented at FCCT in Bangkok. The Foreign Correspondence Club. ทีนี้อาจารย์บอกว่าถ้าสนใจเรื่องเคสต่างๆแบบนี้มันมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากอันนี้เป็นเคสของอินโดนีเซียชื่อเรื่อง The Art of Killing ศิลปะของการฆ่านะคะเป็นหนังที่ทำโดยชาวอเมริกันและก็ชาวเยอรมันสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าช็อกสำหรับเป็นเหมือนกรณีที่นอร์เบิร์ต ดูเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นหนังสารคดีที่ไปถ่ายทำกับคนที่เป็นคนฆ่าแล้วก็คนฆ่ามีท่าทีที่ภูมิใจมากคือหมายถึงว่าคือคนที่เป็นผู้กระทำเขารู้สึกโอเคกับสิ่งที่ทำมากไอดอลเป็นคนดูที่ทำงานด้านนี้ก็อาจจะเกิดอาการช็อกนิดนึงว่าไปดูอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยแนะนำให้ไปดูเพราะว่ามันเป็นมุมมองของคนที่เป็นผู้กระทำว่าเขารู้สึกยังไงเดี๋ยวบางทีถ้าเจอใน YouTube หรืออะไรก็ค่อยแชร์ให้ดูก็ได้นะดูว่าจะมีมาเยอะไม่แน่เพราะว่าหนังค่อนข้างหลายคนไม่เห็นด้วยมันยังโดนไม่แน่ The story I wanted to share with you about South Africa was just this one. Sri Lanka is also very tragic
the LTTE was a real brutal organization, and they had killed so many innocent people. So I had no sympathy for them, but I understood the request for some kind of autonomy. But what the state then did was really shocking, because the LTTE had many fighters for whom they had created cemeteries. And the cemeteries were the points when family members, because most of the LTTE fighters were either Hindus or Christians, Catholic Christians. And they needed this cemetery because they were coming together to remember their beloved one passed away. And when the government won the war, the first thing what they did, they destroyed all cemeteries without taking into account the bodies who were buried there. ทีนี้ถ้าจะเห็นลิสต์ว่าอาจารย์เขาว่าจะพูดเรื่องเคสอะไรบ้างใช่ไหมกรณีเซาท์แอฟริกาใต้เนี่ยก็พูดถึงไปแล้วเรื่องคณะกรรมการแสวงหาความจริงในข้อ3ใช่ไหมที่กลายเป็นโมเดลที่ทุกคนให้การยอมรับเลยนะแต่ว่าถ้าอีกเคสหนึ่งกรณีสีลังกาซึ่งไม่ได้อธิบายเนี่ยอาจารย์ก็ขออธิบายคร่าวๆว่าเอาเข้าจริงเนี่ยกลุ่ม LTTE เนี่ยเมื่อความรุนแรงความขัดแย้งทั้งสิ้นสุดลงเนี่ยกลุ่มนี้ก็ได้รับการลงโทษอย่างที่สมควรจะเป็นเนื่องจากว่าเขาก็ฆ่าคนไปเยอะแม้ว่าเรื่องการแบบว่าขอปกครองตัวเองอะไรมันก็มีที่มาที่ไปที่น่าจะเข้าใจได้ใช่ไหมแต่การกระทำของเขาก็ไม่ได้ก็ไม่โอเคสมควรจะได้รับการลงโทษแต่สิ่งหนึ่งที่รัฐทำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจาก LTTE เป็นกลุ่มที่เขาเป็นชุมชนขนาดใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อมีนักรบเขาถูกฆ่าหรือว่าเสียชีวิตเขาจะมีสุสานของเขาเองสุสานของคน LTTE สมาชิก LTTE ทีนี้สุสานนั้นคือพอเหตุการณ์ความรุนแรงสิ้นสุดลงสิ่งที่รัฐทำต่อจากนั้นก็คือไปทำลายสุสานทั้งหมดเลยโดยไม่คิดถึงความรู้สึกของครอบครัวผู้สูญเสียไม่คิดถึงว่าพื้นที่ตรงนั้นมีศพของมนุษย์ฝังอยู่เพราะว่าเขาจัดการของเขาไปสุสานเลยซึ่งในมุมมองของอาจารย์ก็คือแบบมันก็เป็นจัดการจากอดีตและการไปอยู่ร่วมกันในอนาคตจะดูมีปัญหาอยู่กันนะการจัดการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Yeah, so much about the cases. Any remaining open question? มีคำถามอะไรไหมได้ทุกอย่างทุกเรื่อง Not the case. I hope it was interesting for you. Thank you for your attention. I'd like to talk with you about these issues and wish you interesting going on with your studies. อาจารย์ก็ขอกล่าวว่าก็ขอบคุณเนาะขอบคุณนะคะที่มาเรียนแล้วก็ขออวยพรว่าให้แบบโอเคกับเรื่องที่จะเรียนอะไรอย่างเงี้ยว่าสนใจอะไรบ้างน่าจะไป You have chosen an interesting field of work. We both have to say. ไม่ได้ผมไม่ได้น่าสนใจสำหรับคนนี้ Thank you so much Norbert. I have to thank you. She was a great interpreter. How do you know? So it means that you already understand totally Thai. I know it.